สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการจบไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางนะครับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับทางสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็มีการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งรุนแรงที่สุดนะฮะในการถล่มอิหร่านคุณผู้ชมครับส่วนฝั่งอิหร่านก็มีการตอบโต้นะครับยิงขีปนาวุธก็เล็งเป้าหมายไปที่อิสราเอลนะคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดและเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับมีรายงานข่าวเข้ามาว่าเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติไทยครับถูกยิงครับโดยไม่ทราบว่ายิงมาจากฝั่งไหนนะฮะฝ่ายไหนไม่ทราบครับคุณผู้ชมแต่เรือถูกยิงเป็นเรือสินค้าไทยที่ช่องแคบฮอร์มุสเราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งในกรณีนี้ใดๆทั้งสิ้นเราเป็นพันธมิตรกับทุกฝ่ายนะครับแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ละเอียดอ่อนทางด้านของทีมงานถกไม่เถียงของเรานะครับก็ได้ประสานไปที่กองทัพเพื่อที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับอย่างนี้ฮะผมต้องบอกงี้เบื้องต้นก่อนว่าทางด้านของกองทัพเรือเองนะครับก็จะมีการออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการหลังจากนี้นะครับคาดว่าอีกไม่นานจากนี้ถามว่ามีเรือสัญชาติไทยที่ถูกยิงใช่หรือไม่คำตอบคือใช่นะครับทางทีมงานของเราไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะฮะเราทำการบ้านเพิ่มเติมเพื่อที่จะไป track ว่าเรือลำนี้นะครับที่ชื่อว่ามายุรีนารีนี่นะครับอยู่ตรงไหนกันแน่อยู่จุดที่เขาอ้างว่าอยู่ตรงช่องแคบฮอร์มุสใช่หรือไม่เดี๋ยวเราจะมีหลักฐานที่เราไปหาพยายามค้นหาในฐานะสื่อเท่าที่ทำได้นะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าเรือลำนี้อยู่ตรงนั้นจริงๆออกเดินทางจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อที่จะขนสินค้าจาก UAE นี่นะครับเดินทางไปที่อินเดียและมันต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมและจุดที่เรือลำนี้อยู่ที่เราเช็คล่าสุดนะครับก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยฮะช่องแคบฮอร์มุสเดี๋ยวจะมาไล่เรียงหลักฐานต่างๆกันนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางมันกระทบมาไทยแล้วนะครับเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคก็ตอนนี้พาเรดกันนะฮะเตรียมขึ้นราคากันแล้วนะครับพวกห่วงโซ่อุปทานต่างๆได้รับผลกระทบนะครับคุณผู้ชมแม้แต่ว่านะฮะน้องๆในทีมงานของผมนะในบริษัทของผมเนี่ยบอกไปเติมน้ำมันครับพี่ทินครับเติมได้แค่ครั้งละ500 บาทนะครับเขาแคปอยู่แค่นั้นแหละฮะไม่ให้เติมมากกว่านั้นนี่คือปั๊มในกรุงเทพมหานครนะครับวิกฤตครั้งนี้รัฐบาลจะบริหารจัดการอย่างไรและสรุปสุดท้ายสงครามนะฮะระหว่างสหรัฐอิสราเอลกับอิหร่านจะจบลงที่ตรงไหนวันนี้ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเรา2ท่านที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีก่อนหน้านี้หายไปจากโต๊ะถกไม่เถียงประมาณ3 เดือนนะฮะวันนี้กลับมาถกประเด็นนี้กันที่ชาวโลกกำลังติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับผมขอแนะนำท่านแรกก่อนนะครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับคุณรังสิมันต์โรมครับสวัสดีครับคุณโรมครับขอบคุณทั้ง2ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอย่างนี้ผมขอไปที่เรื่องของเรือไทยก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะนี่มีรายงานข่าวเข้ามาว่าเรือสัญชาติไทยที่ชื่อว่าเรือมะยุรีนารีถูกยิงที่ช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเรือลำดังกล่าวนะครับเป็นเรือสินค้าฮะเดินทางจาก UAE นะครับที่ก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อที่จะเดินทางไปที่อินเดียนะครับเดินทางออกจาก UAE คือถ้าตามเวลาท้องถิ่นประเทศไทยของเรานะครับก็คือเมื่อวานนี้วันที่10ช่วงประมาณสัก6 โมงเช้าแล้วครับซึ่งจะใช้เวลาเดินทางที่เขาคาดการณ์ประมาณสัก3 วันนะปรากฏว่านี่ฮะเดินทางมาตรงนี้เดินทางมาถึงช่องแคบฮอร์มุสคุณผู้ชมครับก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับคุณผู้ชมจากรายงานข่าวดังกล่าวแล้วก็ตรวจสอบไปที่แหล่งข่าวทางการระดับสูงของกองทัพไทยได้รับข้อมูลว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องจริงและจะมีการแถลงข่าวเพื่อชี้แจงรายละเอียดในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับมีรายงานเบื้องต้นนะฮะคุณผู้ชมเบื้องต้นก่อนเลยนะครับว่าลูกเรือชาวไทยทั้งหมดบนเรือปลอดภัยดีนี่คือเบื้องต้นก่อนนะครับส่วนจะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือไม่นั้นตอนนี้ทางด้านการของกองทัพเรือก็รอนะการยืนยันอย่างเป็นทางการก่อนนะครับซึ่งภาพสดๆร้อนๆนะฮะอันนี้จริงๆนี่คือท่านรังสีมานั่งในห้องแต่งตัวกับผมแล้วก็พูดขึ้นมาเลยเฮ้ยเรือไทยโดนยิงแล้วก็มีภาพมาใช่ไหมฮะครับอันนี้ใช่ไหมท่านใช่ครับผมขออนุญาตนะพอดีภาพมันสดๆร้อนๆผมให้คุณผู้ชมได้เห็นนี่คือหลักฐานส่วนหนึ่งนะคุณรังสิมันต์โรมนี่
ผมขออนุญาตซูมไปที่ชื่อเรือ มายุรีนะ มะยุรีนารี และเราไปตรวจสอบเลขที่ของเรือนะครับ เรือลำนี้มีจริงเป็นของสัญชาติไทยจริงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมีหลักฐานเพิ่มเติม อันนี้คือส่วนหนึ่ง ครับถูกต้อง นะ นะ ฮะมีภาพได้ภาพจากแหล่งข่าวมาเพิ่มเติมนะขออนุญาตท่านรังสีกับคุณโรมคุณผู้ชมนี่ ครับ เพิ่มเติมสดๆร้อนๆทีมงานเพิ่งส่งให้ผมใน iPad เนี่ยให้ผมเปิดตรงนี้เลยสดๆเลยฮะเนี่ยท่านรังสีนี่แห ครั ละ บ นี่เลยฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมได้ข่าวว่าเรือสินค้าโดนยิงตอนเมื่อช่วงเช้านะฮะแต่ผมยังไม่รู้มันเรือสัญชาติไทย ครับ ปรากฏได้มีออกมาแบบนี้ ครับ เนี่ยฮะเป็นเรือสัญชาติไทย ที่เขาเร่งอพยพ ครับ ลูกเรือออกมา ครับ อันนี้เหตุการณ์นี้เดี๋ยวจะมาขยายเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะมีหลักฐานว่าเรื่องของเรดาร์ใช่ไหมครับเรื่องของจับจุดว่าเรืออยู่ตรงไหนยังไง แล้วอยู่ตรงนั้นจริงหรือไม่อย่างไร แต่ที่แน่ๆแหล่งข่าวบอกว่านี่คือเรือไทยจริง ครับถูก ๆ ต้อง ทำให้ ฮะ สถานการณ์ตอนนี้คือเราต้องบอกก่อนนะเราเป็นมิตรกับทุกฝ่ายนะ เราไม่ได้บอกว่าใครยิงเพราะเรายังไม่รู้ว่าใครยิง ครับ แต่ท่านมองไงวิเคราะห์ประเด็นนี้ยังไงครับ ก็คือวันนี้แสดงว่าช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยอยู่ในโซนอันตรายแล้วนะครับเพราะว่าเรือของเราเนี่ยคือประเทศเราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งอะ ครับ ถ้าประเทศเราเป็นคู่ขัดแย้งก็อีกเรื่องหนึ่งอะนี่แสดงว่ามีการโจมตีทุกลำที่วิ่งผ่าน เพราะนั้นก็ต้องระวังนะครับ แล้วมันจะทำให้ระวังค่าขนส่งมันแพงขึ้น มันจะทำให้สินค้าพุ่งสูงขึ้นนะ ที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าสภาวะขาดแคลนนะพวกวัตถุดิบทั้งหลายที่เราจะต้องมาทำธุรกิจกัน รวมถึงอัตราเงินเฟ้อด้วย เพราะว่าถ้าลบกันแบบนี้เนี่ยน้ำมันมันจะพุ่งขึ้นไป เขาคาดการณ์ว่าประมาณ 150 ถึง 200 เหรียญต่อบาร์เรล โอ้โหนั่นหนักมากเลยนะฮะ ก็คุณคิดดูว่าลบกันวันแรกวันที่ 28 ราคาน้ำมันนั้น62 เหรียญ ครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 110 เหรียญ ครับผม นะครับ แล้วถ้ายังลบกันต่อไปจนถึงสิ้นเดือนเอาง่ายๆเอาเราคิดสั้นๆก่อน อีก 20 วันอย่างนี้ไปเนี่ย ครับ ถ้ามันพุ่งกันไป 150 เนี่ย แสดงว่าเราต้องเติมน้ำมันลิตรละ 60 บาท มีโอกาสโดนแน่นอนเห็น ก็สภาพตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันยังหาจุดลงไม่ได้ แล้วตอนนี้คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยยิงอาวุธกันแบบไม่สนใจ แม้ทั้งสถานทูตยังโดนคุณทีม ครับ ก็แสดงว่าวันนี้ไม่มีกติกานะ เพราะปกติสถานทูตเนี่ยเขาจะไม่แตะอยู่แล้วเพราะถือว่ามันมีเอกสิทธิ์ทางการทูตคุ้มครอง เพราะในพื้นที่ของสถานทูตก็คือเป็นพื้นที่ของดินแดนประเทศนั้นนะการที่คุณโจมตีสถานทูตก็หมายถึงคุณโจมตีประเทศนั้นด้วยถูกไหมครับ นี่คือหลักการสากล แต่วันนี้ไม่มีใครสนใจแล้วกัน ก็ยิงกันทั้งคลังน้ำมัน ทั้งโรงกลั่นทั้งโรงผลิตน้ำจืดนะรวมถึงที่ตั้งทางทหาร ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มันดูแล้วมันเหมือนกับว่าไม่มีกติกาแล้วสงครามรอบนี้นะแล้ว UN ก็เฉยหมดถูกไหมครับ ก็ซดกันเต็มที่ทุกคนก็เอาอาวุธก็มาห้ำหั่นกัน เราก็เห็นอยู่แล้วทั้งโดรนทั้งจรวดทั้ง ครับ เครื่องบิน ก็ว่ากันแบบเนี้ยแต่ว่าครั้นี้สิ่งที่มันน่ากลัวคือเนี้ย ฮะ การลบครั้งเนี้ยมันลบอยู่ในภูมิประเทศ หรือภูมิภาคที่มีพลังงานน้ำมัน1 ใน 3ของโลก อืม แล้วช่องแคบฮอร์มุสเราก็รู้ว่ามันเป็นเส้นทางที่เรือบรรทุกน้ำมันต้องผ่าน ถูกที่เราวิเคราะห์กันมาเป็นสัปดาห์ ประมาณ 4 ประเทศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีปัญหาปุ๊บผมเชื่อว่าน้ำมันเนี่ยแม้ทั้งโอเปกจะเร่งผลิตยังไง มันก็ยังไม่พอนะครับ ดังนั้นเนี่ยอนาคตที่น่ากลัวที่สุดสำหรับประเทศเราเนี่ย ครับ ก็คือเรื่องพลังงาน ครับ แล้วก็เรื่องเงินเฟ้อ อืม นะครับ แล้วมันจะมีผลแน่ถ้าสงครามครั้งนี้มันต่อเนื่องเป็นระยะยาว โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ครับ พูดเมื่อประมาณสัก 2 วันก่อน บ ครั อก บ ว่า will end very soon ความหมายคือว่ามันจะจบลงไม่ช้าจากนี้เป็นการส่งสัญญาณ แล้ววันนั้นพอท่านให้สัมภาษณ์แถลงข่าวเสร็จปุ๊บ ราคาน้ำมันล่วงลงมาเลย ครับ คือมันเป็นสัญญาณที่ดีถูกต้องไหมฮะ ถูก แต่ ต้อง พอ ครับ วันรุ่งขึ้นก็ซัดกันนัวจนถึงวันนี้ก็ยังซัดกันนัวท่านรังสีคิดว่ามันจะจบเร็วไหมฮะ เอาแบบนี้ผมมีฉากทัดอยู่ 3 ฉากทัด โอเคฉากทัศน์ที่ห ฉา นึ่ ก ง ทัดแรกเนี่ยถ้าเกิดกรณีสหรัฐก็โดยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะแถลงว่าเนื่องจากสหรัฐได้บรรลุภารกิจแล้ว ครับ ได้สังหารผู้นำสูงสุดแล้ว ได้ทำลายโครงการนิวเคลียร์แล้วสหรัฐถอนกำลังออก แต่อาจจะมีข้อแม้ว่าจะต้องหยุดจริง ๆ คืออิสราเอลเพราะถ้าสหรัฐออกในยอิสราเอลเละตุ้มเป๊ะแน่ถูกไหมครับ เพราะว่าสหรัฐมาคู่อิสราเอลแล้วสหรัฐเองเนี่ยช่วยอาวุธทางด้านอิสราเอลเยอะรอบนี้ ครับ ส่วนมากจะใช้กำลังของสหรัฐเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าฉากทัดแรกเนี่ยยอมถอย เพราะตอนนี้สัญญาณมาแล้ว เมื่อวานโดนัลด์ทรัมป์โทรหาปูติน แล้วคุยกัน1 ชั่วโมงวิดีโอคอลมีภาพออกมา ครับ ในสื่อเลย ครับ นะครับแล้วก็ข่าวมาวันนี้ว่า
ปูตินรับปากว่าจะเป็นคนช่วยคุยกับอิหร่าน เป็นคนกลาง ถูกครับ แต่ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จอีกเรื่องนะครับ นี่คือฉากทัศน์ที่หนึ่งถ้าเกิดว่ายอมเจรจากันได้เอาทุกอย่างจบถอยหมดสงครามก็จะจบโดยเลย นี่คือฉากทัศน์ที่หนึ่ง ครับ โอเค ฉากทัศน์ที่สองเนี่ยถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยโดยอาจจะมีเงื่อนไขว่าสหรัฐถอยแต่อิสราเอลอิหร่านยังไม่ยอมยังรบกันต่อ อันนี้สหรัฐผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ออกเขาคงต้องอยู่ต่อ อันนี้มันจะกลายเป็นสงครามภูมิภาค แล้วก็ยืดเยื้อแบบสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งขึ้นปีที่ 5 แล้ว ก็คือยืดไปเรื่อยๆ ใช่แล้วผมเชื่อว่า ก็จะยิงกันไปยิงกันมายิงกันไปมา ถูก คนที่รับผลกระทบก็คือทั่วโลกที่จะต้องการน้ำมันจะ แต่มันจะไม่เหมือนรัสเซียกับยูเครน เพราะวันนี้มันกำลังทะเลาะกันที่ภูมิภาคที่มีน้ำมัน พลังงาน ซึ่งมันส่งผลกับเศรษฐกิจทั้งโลก เพราะน้ำมันคือต้นทุนการผลิตของทุกอย่าง อันนี้คือฉากทัศน์ที่สองฉากทัศน์ที่สามเนี่ยวันนี้ถ้าคุณเห็นตามข่าวว่าฝรั่งเศสอังกฤษส่งเรือเข้ามา ครับ จีนส่งเจ้าหน้าที่ทางทหาร1,000 กว่าคนเข้าไปช่วยอิหร่านในการวางแผน ในการใช้โดรนกับใช้จรวดรัสเซียส่งฝ่ายเสนาธิการชุดใหญ่เข้าไปช่วยเรื่องเทคโนโลยีในการใช้ดาวเทียมอัพลิงก์กับทางรัสเซียเพื่อติดตามกองกำลังสหรัฐทั้งทางอากาศและทางเรือ 3. คิมจองอึนประกาศแล้วว่าส่งโดรนกับจรวดเข้าไปช่วยอิหร่านแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพันธมิตรของทั้งสองฝ่ายส่งกำลังเข้ามา แล้วส่งกำลังพลเข้ามา แล้วเกิดปะทะกันในภูมิภาคตะวันออกกลางสงครามโลกเกิดทันทีคุณทีม แต่ผมมองแล้วฉากทัศน์ที่1ที่2ที่3เนี่ยฉากทัศน์ที่1ที่2เป็นไปได้ที่สุดไอ้ฉากที่3เนี่ยมนุษย์ทั้งโลกไม่อยากให้เกิดอยู่แล้ว ผมเองก็ไม่อยากให้เกิดเพราะมันเดือดร้อนทั้งโลกแน่ถ้าเกิดแบบนี้แต่ฉากทัศน์ที่1เนี่ยเป็นสิ่งที่คนอยากให้เกิดที่สุด ก็คือสหรัฐถอย ถูกครับก็เนื่องจาก ถอยหาทางลงว่างั้นเถอะ ก็ หา พู ทา ด งลง ตามภาษาธรรมอ่ะธรรมก็มีวิธีแล้วว่าเนื่องจากบรรลุภารกิจ โอเค แล้วทำลายโครงการนิวเคลียร์แล้วแหละ โอเค ก็ว่ากันไป ครับ แต่ถ้าออกจากท่าที่2นี่ยุ่งเลยนะคุณทิม ยืดเยื้อเนี่ยยุ่ง ยืดเยื้อเพราะมันจะมีผลไง เพราะวันนี้เราเห็นอยู่แล้วเรือมัจจุรีนารีของเรา ถูกโจมตีที่ช่องแคบฮอร์มูสแสดงว่ามันเป็นเส้นทางอันตรายแล้วต่อไปใครจะกล้าไป บริษัทประกันเรือก็ไม่ประกันเรือแล้วนึกออกไหมฮะเขาบอกโอ้ยมันเสี่ยงขนาดนี้ ครับ ไม่ประกันแล้วสหรัฐอเมริกาตอนแรกบอกว่าจะเป็นคนทำการประกันเรือให้ ก็ไม่แน่ใจถ้าสงครามยืดเยื้อขนาดนี้สหรัฐเองจะกล้ามารับประกันเรือ ไม่มีใครกล้ารับประกันใครหรอกคุณทีมเพราะ ถูกไหม มัน ฮะ ก็ยิงกันได้ทั้งสองฝ่าย ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ โอเค เลยว่าไอ้เรือของเราใครยิงตอนเนี้ยอ่ะ อ่ะซึ่งต้องรอทางการอธิบายแล้วก็ออกมาชี้แจงในกรณีนี้ ซึ่งว่าอีกไม่ช้าไม่นานเดี๋ยวทีมงานของผมก็ประสานไปเรื่อยๆนะครับประสานไปเรื่อยๆว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมได้อย่างไร มีข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมอ่ะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นอ่ะคุณรวมคิดว่าครั้งนี้ยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อยังไง คุณมองในฐานะสสคนหนึ่งแล้วกัน แล้วก็อยู่ในสภาความมั่นคงด้วยนะฮะก็อาจจะ ครับคือ พอ ผม รู้เรื่องของความมั่นคง ผมก็ประเมินนะครับ คือแน่นอนว่าการจะฟันธงไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น ครับ นะครับ บางคนก็ประเมินว่ายืดเยื้อบางคนก็อาจจะประเมินว่าไม่ยืดเยื้ออ ม แต่ว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยนะครับสุดท้ายมันก็วันนี้มันก็วัดกันที่กำลัง วัดกันที่ว่าตกลงแล้วความแม่นยำทางอาวุธของสหรัฐอเมริกา เมื่อต้องปะทะกับปริมาณ สุดท้ายเนี่ยใครจะได้ดุลได้เปรียบ แต่แน่นอนถ้าเราดูแท็กติกของทางอิหร่านเนี่ยทางอิหร่านเนี่ยเขาก็พยายามทำให้ปัญหานี้ไม่ใช่แค่ปัญหาระหว่างอิหร่าน vs อิสราเอลและ US แต่มันเป็นปัญหาระดับภูมิภาค นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการโจมตีเนี่ยมันถึงมีการขยายวง และพยายามทำให้เสถียรภาพในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับมันเรียกว่าถ้าอิหร่านเป็นไรเนี่ยทุกคนก็ต้องเดือดร้อนไปด้วย ดังนั้นเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับมันจึงเป็นปัญหาของทั้งโลก ครับ ส่วนว่ามันจะขยายวงไปถึงสงครามโลกหรือไม่เนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้คงต้องรอดู เพราะตราบใดถ้าเกิดว่าชาติมหาอำนาจนะครับที่มีขีดความสามารถในระดับที่สูงเนี่ยอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือจีนไม่ได้เกิดการปะทะกันโดยตรงเนี่ยผมยังมองว่าแนวโน้มเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่เยอะ แล้วเมื่อวิเคราะห์ไปถึงว่าในทางจีนเองนะครับที่มีการปรับในเรื่องของกองทัพอยู่เนี่ยนะครับผมก็มองว่าโอกาสที่ชาติมหาอำนาจทั้งสองชาติเนี่ยจะมีการปะทะกันโดยตรงก็น่าจะไม่มากเท่าไหร่ แต่แน่นอนมันคงปฏิเสธไม่ได้ว่า แม้ทั้งสองชาติจะไม่มาปะทะกันโดยตรง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการแอบช่วย จะไม่มีการสนับสนุน ดังนั้นเนี่ยความยืดเยื้อมันก็อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้อย่างที่เราทราบเนาะว่าทางสหรัฐอเมริกาก็ถล่มหนัก แล้วก็มันก็มีข่าวว่ามีการถล่มเรือของอิหร่าน โดยเฉพาะเรือที่วางทุ่นระเบิด ครับ นะครับในใต้ทะเลนะครับแล้วก็
เข้าใจว่าตอนนี้อิหร่านก็พยายามทำให้ทะเลตรงฮอร์มุสเนี่ยนะครับฮอร์มุสเนี่ยเป็นพื้นที่อันตราย นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะมีการขนส่งต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ง่ายนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะต้องมองต่อไปว่าตกลงสถานการณ์จะยืดเยื้อหรือไม่ยืดเยื้อเนี่ยซึ่งมันยังประเมินได้ไม่ได้ง่ายเนาะมันไม่เหมือนกรณีเวเนซุเอลานี่คุณเด็ดหัวจบเลย เข้าไปแล้วจบเลย แต่อันเนี้ยเราต้องยอมรับว่าสปิริตนะครับของอิหร่านเนี่ยมากกว่าเยอะ ครับ เมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์มันก็พอมันไม่แน่นอนเนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดกันต่อครับคุณเทน ครับ คือแล้วเราจะบริหารในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยยังไง อันนี้ ตอบไม่ได้ว่าจะจบ 30 วันไหมตอบไม่ได้ว่าจะ 60 วันไหมแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราคงต้องมองต่อก็คือเอาละแน่นอนว่าราคาน้ำมันสูงแน่ ครับ นะครับราคาน้ำมันสูงแน่ ครับ ยิ่งเพิ่มนะครับผมคิดว่าถ้าเพิ่มสัก$10ต่อบาร์เรลเนี่ยผมว่าราคาบ้านเราเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยลิตรละ2 บาทนะฮะเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องบริหารก็คือเราจะมีมาตรการยังไง ครับ นะครับเอาละวันนี้รัฐบาลอาจจะมีมาตรการในเรื่องของ work from home แล้ว ครับ มีความพยายามในการที่จะใช้ในเรื่องของการลดปริมาณการใช้พลังงาน แต่เราต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องทำมากกว่านั้น เช่นการไปพูดคุยเจรจากับประเทศที่อาจจะมีสัดส่วนการสำรองน้ำมันเนี่ยในระดับที่สูง อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นหนึ่งในโจทย์ที่สำคัญเลยว่า ครับ เราจะไปซื้อมาได้ไหมนะครับอันที่สองผมคิดว่าการเพิ่มในเรื่องของความสามารถเกี่ยวกับเอทิลนะฮะเอทิลแอลกอฮอล์ที่จะมาทำเป็นอาจจะเป็น E20 อะไรก็ว่าไปเนี่ยผมว่าเราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มสัดส่วนแบบนี้ อันเนี้ยก็เพื่อที่จะประคองให้สถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยนะครับมันทุเลาเบาบางสำหรับพี่น้องประชาชน ส่วนตัวผมนะครับคุณทิน คือถึงแม้ว่าสัดส่วนการน้ำมันเนี่ยจะมาจากช่องแคบฮอร์มุสค่อนข้างเยอะเนี่ย ครับ ครับแต่ผมยังมองว่าประเทศไทยคงไม่ถึงขนาดจะไม่มีน้ำมันเลย แต่คำถามสำคัญคือราคามันจะไปที่เท่าไหร่นะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ ครับ แล้วถ้าราคามันพุ่งขึ้นเรื่อยๆการเป็นอยู่ของประชาชนแน่นอนได้รับผลกระทบอย่างยิ่ง เวียดนามตอนนี้ราคาน่าจะทะลุ 40 บาทไปแล้ว จากเดิมเนี่ยน้ำมันของเขาน่าจะอยู่ที่สักประมาณ26 บาท โอเค ราคาประเทศต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่เป็นประเทศแหล่งอาจจะผลิตสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้สถานการณ์ที่ประชาชนจะต้องแบกรับเนี่ยคือค่าของชีพสูงมาแน่นอน แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นแน่นอนเราก็ต้องหันกล้องของเราไปที่รัฐบาลไทยว่ารัฐบาลไทยทำอะไรเพื่อที่จะบรรเทานะฮะสถานการณ์ไม่ได้บอกให้มันลบไปมันไม่มีทางลบไปได้นะฮะแต่ว่าอย่างน้อยบรรเทาตรงเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อเรามีรายละเอียดไทม์ไลน์ของเหตุการณ์เรือไทย เรือขนสินค้าไทยนะครับที่ถูกยิงที่ช่องแคบฮอร์มุสเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันทีประเด็นนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่ติดตามให้ได้ครับช่วงหน้าถกไม่เถียงครับ กลับมาต่อนะครับรายการสมพิเถียงครับยังอยู่กับทั้งสองท่านนะครับท่านพลเอกรังสีนะครับรวมถึงคุณรังสิมันต์โรมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีความคืบหน้ากรณีเรือไทยเรือสินค้าไทยที่อยู่ที่ช่องแคบฮอร์มุสและถูกยิงนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ขอยืนยันว่าเราไม่รู้นะครับว่ายิงจากฝ่ายไหนนั่นคือข้อที่1ข้อที่2ทางด้านของกองทัพเรือนะครับอีกไม่ช้าไม่นานจะมีแถลงอย่างเป็นทางการนะครับแต่ข้อมูลที่เรามีคร่าวๆคือตอนนี้บนเรือลำนี้นะครับมีลูกเรือไทยอยู่ทั้งหมด23 รายนะฮะ23 รายนี่คือข้อมูลที่สามารถที่จะให้คุณผู้ชมในเบื้องต้นได้ก่อนนะครับและเรือลำนี้ครับมะยุรีนารีก็คือเรือที่ออกเดินทางจาก UAE สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อที่จะเดินทางขนส่งสินค้าไปที่อินเดียนะครับและต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสและเป็นจุดที่ถูกยิงจนเกิดไฟไหม้และมีการอพยพออกมานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมไทม์ไลน์เดี๋ยวจะอธิบายแล้วก็ไล่เรียงกันหลังจากที่ข้อมูลครบถ้วนแล้วเดี๋ยวผมไล่ทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ประเด็นสำคัญที่เราอยากจะพูดคุยกันต่อผมขออยู่ที่ช่องแคบฮอร์มุสต่อนะฮะคุณรังสิมันต์กับท่านรังสีนะครับคือช่องแคบฮอร์มุสเราคงไม่ต้องไปขยายความเพิ่มเติมแล้วมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับแต่ผมอยากจะไปโฟกัสที่ยุทธศาสตร์ของทางด้านของอิหร่านซึ่งก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับ CBS News นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ผ่านการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวเนี่ยเหมือนก็บอกว่าช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยถ้าไม่อย่างนั้นน่ะผมกำลังคิดว่าหมายถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะ will take it over ความหมายคือจะเข้าไปยึดหรือเข้าไปครอง
ช่องแคบฮอร์มุส ครับ นี่คือข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวัน2 วันที่แล้ว ปรากฏว่าการตอบโต้กลับของอิหร่าน ในเมื่อช่องแคบฮอร์มุสมันเป็นจุดสำคัญเป็นเส้นเลือดสำคัญ วางทุ่นระเบิดดีกว่าคราวเนี้ยมันกลายเป็นว่าการวางทุ่นระเบิดในทะเล มันทำให้ช่องแคบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมายึดหรือใครจะมาครองหรือใครจะมาควบคุมนะกลายเป็นว่ามันเป็นช่องแคบที่ไม่สามารถผ่านได้เลยแหละเพราะมันมีทุ่นระเบิดวางไม่รู้วางตรงไหนเต็มไปหมดเลย ใครจะไปกล้าผ่าน ถูกต้อง อันนี้คือเป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ของอิหร่านเลยคือไม่แคร์เลยไม่สนไม่แคร์เลยวางเลยปึ้งจบไม่ต้องมีใครผ่านเลยสหรัฐก็ไม่ต้องมา ถูก เรือทุกลำก็ไม่ต้องไป อย่างนี้เลยนะท่านรังสี ก็คือปิดถาวรคือแบบ นี่โหดนะ ผมจะอธิบายภูมิศาสตร์ของช่องแคบฮอร์มุสหน่อย ครับ คือช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยช่วงที่มันเป็นคอขวดเนี่ยความกว้างมันแค่ 33 กิโลเมตร แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยมันเป็นแผ่นดินอิหร่านทั้งหมด ครับ ทางด้านนี้ก็ถ้าผมจำไม่ผิดคือเป็นของโอมาน ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาวางทุ่นระเบิดเนี่ยหมายความว่าเขาปิดตายไม่ให้ผ่าน ใช่น เพราะว่า ปิด ไม่มี ลย เรือตรงไหนที่ผ่าน เออ เพิ่งล่าสุดสหรัฐข่าวมาว่าสหรัฐยิงทลายทุ่นระเบิดแต่มันทำลายไม่หมดหรอกเพราะทุ่นระเบิดเป็นทุ่นระเบิดลอยน้ำอ่ะ อืม มันเป็นลูกใหญ่ อือฮึ ๆ แล้วก็วางลงไปมันก็ลอย คราวนี้เวลาเรือมันวิ่งถ้ามันชนปุ๊บมันก็ระเบิด ตุ้ม ถูกเพราะมันลำบากมากการเคลียร์ทุ่นระเบิดเนี่ยการวางไม่ยากแต่การกู้เนี่ยยากสุดๆ มีอย่างเดียวคือยิงทำลาย ซึ่งคุณยิงทำลายไงมันก็ไม่หมด แต่อันนี้ผมมองแบบนี้ว่าอิหร่านเนี่ยเขามียุทธศาสตร์คือว่าไหนๆแล้วเขาจะปิดแล้วเนี่ยถ้าเอาเรือมาเอาจรวดมาตั้ง แล้วก็ทางสหรัฐเอากองเรือมามันก็ชนกัน มันก็ยังคุมไม่ได้สมบูรณ์ แต่ถ้าเอาทุ่นระเบิดมาวางเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้าผ่าน นี่คือเป็นยุทธศาสตร์ที่เขายอมคือเป็นไม้ตายเลย เอาง่าย ปิด ว่า ตายเลย ปิดตายเลยช่องแคบฮอร์มุส ไม่ต้องมีใครเข้าออกเลย ถูก แล้วเขาไม่โอ้โหมันก็กระทบตัวเขาเองด้วยเหมือนกัน ก็แบบนี้ไงครับเขาถือว่าความชอบธรรมก็คือเขาโดนสหรัฐกับอิสราเอลโจมตีเขาก่อน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาเอาความชอบธรรมตรงนี้ว่าจะให้โลกทั้งโลกประนามสหรัฐกับอิสราเอลว่าสาเหตุเขาปิดช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยเพราะว่าเขาถูกโจมตี ผู้นำสูงสุดเขาถูกสังหาร ผมว่าเขาเล่นลูกนี้มากกว่าอิหร่าน ก็คือความชอบธรรมอยู่ที่ไหน ก็ประชาชนทั้งโลกตัดสินยังไงการปิดช่องแคบฮอร์มุสมันลำบากกันทั่วโลกอยู่แล้วนะ แต่ ครับ คุณผู้ชมครับในเหตุการณ์ครั้งนี้เองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะครับก็มีการระบุผ่าน Truth Social ของท่านนะครับ เตือนอย่างนี้ฮะเตือนอิหร่านให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ถูกวางไว้ในช่องแคบฮอร์มุสทันที พร้อมขู่ใช้ปฏิบัติการทางทหารในระดับรุนแรงขึ้น ถ้าดูให้ดีนะครับจะมี 3 ประโยคที่แรงๆมากใน Truth Social ที่ท่านเขียนนะคุณรังสิมันท่านพลเอกรังสีประโยคแรกคือเขียนว่า they will be dealt with quickly and violently beware ใช้คำนี้นะครับ quickly and violently beware ความหมายก็คือว่าพวกเขาจะถูกจัดการอย่างรวดเร็วและรุนแรง และใช้คำว่า beware beware นี่ตัวใหญ่เลยนะครับ beware ก็คือระวังตัวให้ดี ซึ่งเป็นการข่มขวัญแบบนี้เลยนะขู่เลยนะ beware ระวังตัวให้ดี ครับ ประโยคที่ 2 ที่เป็นไฮไลท์ใน True Social ในโพสต์นี้ เขาบอกว่า military consequences to Iran will be at a level never seen before ก็คือผลกระทบทางทหารต่ออิหร่าน จะอยู่ในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นี่คือประโยคที่ 2 ที่แรงๆเลยนะครับ ส่วนประโยคที่ 3 ครับ ประโยคที่ 3 เขียนอย่างนี้นะครับ บอกว่า additionally we are using the same technology and missile capabilities deployed against drug traffickers ก็คือนอกจากนี้เรากำลังใช้เทคโนโลยี และแสนยานุภาพขีปนาวุธแบบเดียวกันกับที่ใช้จัดการขบวนการค้ายาเสพติดฮะนี่คือ 3 ประโยคแรงๆ ที่โพสต์ออกมาพุ่งเป้าบอกอิหร่านชัดเจนนะครับ คราวนี้ผมอยากจะมาโฟกัสที่เทคโนโลยีที่บอกว่าใช้จัดการพวกค้ายา drug traffickers ที่ทรัมป์อ้างถึงอ่ะท่านบุญรังสีพอจะประเมินได้มันจะเป็นอาวุธอะไรอ่ะก็คือยิงถล่มมิสไซล์แล้วลงมาถล่มเรืออย่างนี้แหละฮะ คือถ้าวัดกันที่มิสไซล์ตอนนี้นะฮะ ฮะ ทางสหรัฐเนี่ยเขามีโทมาฮอคตัวหลักเลยสำหรับอาวุธป้องกันคือพัตติออดกับทาร์ตอันนี้ผมไม่ทราบว่าที่ทำพูดเนี่ยเขาใช้ตัวไหนนะแต่ว่าเทคโนโลยีของทางอิหร่านที่เขาใช้ตอนนี้เราเห็นอยู่แล้ว ก็คือไอ้ตัวขีปนาวุธที่แล้วก็โดรนซึ่งมันก็ต้องสู้กันนะวันนี้ผมมองแบบนี้นะครับ ไม่มีใครกลัวใครหรอกสงครามถึงวันที่ 12 แล้วเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยผมมองแบบนี้ถ้าว่าอิหร่านมันจะยอมเนี่ยผมเชื่อยอมเนี่ยวันแรกแหละที่โดนโจมตีแบบเซอร์ไพรส์แอตแทก ครับ ก็คือฉับพลัน ครับ แล้วก็ผู้นำถูกฆ่ารวมทั้งผู้นำทางทหารของ IRGC 40 ศพอ่ะคุณคิดดู ถ้าวันนั้นเนี่ยถ้าสหรัฐทาง
อิหร่านไม่มีอะไรเนี่ยผมเชื่อเขายอมจำนนแล้วยอมเจรจา เขาไปต่อไม่ได้ แล้วก็โดนเปลี่ยนผู้นำแน่ เพราะว่าอย่าลืมว่ารีเจมเชนนะที่เขามาทำเราเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของสหรัฐกับอิสราเอลคือต้องการเปลี่ยนระบอบปกครองของอิหร่าน แต่ว่าการกลับการตรงข้ามหมดหนึ่งอิหร่านสวนไม่ยั้งเลยตอนนี้สองเนี่ยผู้นำที่ต่อจากผู้นำคนที่สองมาเป็นผู้นำคนที่สามก็คือมุตตาบาคาเมนี ลูกชายของ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่สหรัฐกับอิสราเอลคิดเอาไว้ ว่าทำลายเสร็จฆ่าผู้นำเสร็จเปลี่ยนผู้นำเอาทุกอย่างจบ2 อาทิตย์ แต่ตอนนี้ไม่จบ เละตุ้มเป๊ะก็เราเห็นอยู่แล้วบ้านเมืองพังทั้งคู่อ่ะ อืม แล้วมันโจมตีกันแบบไม่เลือกเป้าหมายแล้วคุณทีมตอนเนี้ย แล้วถึงขนาดวางทุ่นระเบิดในทะเลคุณรวม ครับ นั่นหมายความว่าเขายอมตัดเส้นเลือดใหญ่เลย ซึ่งมันไม่ใช่กระทบแค่ทั่วโลกนะเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะนั่นหมายความว่าเขายอมอ่ะ ก็ มิกา ถ้า ซ่ เป็นนี้ก็พังกันหมดอ่ะผมดูแล้ว คือถ้าพันกันหมดเลย คือผมคิด ณ ว่า โรมมอง ไพ่ ไง ไพ่ที่อิหร่านทำนะคือหลายๆประเทศที่มีขีดความสามารถทางกองทัพนะฮะเขาก็จะต้องมีการประเมิน worst case scenario ครับ หรือฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุด ครับ เช่นถ้าเกิดว่าคุณโดนโจมตีในระดับที่แบบโดนบุกหรือโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะตอบโต้ยังไงนะครับมันก็ต้องมีฉากทัศน์เหล่านี้ออกมา ครับ บางประเทศก็อาจจะใช้เรือดำน้ำนิวเคลียร์ ครับ นะครับว่าถ้าประเทศแม่เนี่ยถูกทำลายหมดแล้วเนี่ยก็ตายไปกับกูอะนะกามิกาเซ่อะไรก็ว่าไปดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นในความพยายามของสหรัฐอเมริกาเนี่ยในการที่จะทำลายฝั่งอิหร่านเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่การเด็ดหัวระดับลีดเดอร์หรือผู้นำเท่านั้น ครับ ถ้าเรามองให้มันลึกลงไปเนี่ยมันคือการความพยายามในการทำลายระบบการสื่อสารภายในกองทัพเนี่ยของอิหร่านด้วย เพื่อทำให้ไม่สามารถประสานงานหรือทำความเข้าใจกันได้ มันยังมีข่าวออกมาไงครับว่า การโจมตีของอิหร่านในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับมันดูเหมือนว่าอิหร่านไม่สามารถควบคุมบรรดาผู้นำเหล่าทัพต่างๆ ที่อาจจะเรียกว่าควบคุมอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราวิเคราะห์แนวโน้มเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าอัตราการตอบโต้ของอิหร่านเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไงจำนวนมิสไซล์มันน้อยลง แต่ประเด็นสำคัญก็คือมันอยู่ที่โดรนที่ราคามันถูกและจำนวนการผลิตทำได้เยอะ วันนี้เราจึงได้เห็นการทิ้งระเบิดในลักษณะที่มุ่งตรงไปที่โรงงานผลิตใต้ดิน เพื่อที่ทำลายขีดความสามารถของอิหร่านในเรื่องนี้ในระยะยาวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอิหร่านเนี่ยเขาก็ยังมองว่าสิ่งที่จะทำให้เขารอดได้เนี่ยคือมันต้องใช้สถานการณ์เนี่ยคือทำให้โลกล้อมอเมริกานะครับเพื่อใช้น้ำมันเนี่ยอัตราการส่งน้ำมันของอิหร่านเนี่ยนะครับเทียบกับสัดส่วนประเทศอื่นๆยังไงมันก็ไม่ได้เยอะเท่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณปิดฮอร์มุสใช่ไหมมัน 20%ดังนั้นเนี่ยโลกทั้งใบเนี่ยนะครับก็จะได้รับความเดือดร้อนหมดแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับต่อให้สถานการณ์ของอิหร่านจะแย่ยังไงถ้าเกิดเขายังประคองตัวได้เนี่ยสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับไปที่สหรัฐอเมริกาคำถามสำคัญก็คือว่านี่แหละฮะแข่งกันอดทนแข่งกันจ้องตาใครนะครับที่จะถอยก่อน กระพริบตา แต่ผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมประเมินว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คงประเมินแหละว่าอิหร่านจะมาไม้นี้ ถ้าคุณทินดูตั้งแต่การจัดวางกำลังตั้งแต่ต้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็เตรียมความพร้อมสำหรับขนาดใหญ่นะครับคือการเตรียมกำลังการขนเครื่องบินอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมีความพร้อมเช่นเดียวกันดังนั้นผมค่อนข้างเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาก็เชื่อว่าอิหร่านน่าจะมาไม้นี้ แต่สิ่งที่อาจจะประเมินพลาดไปก็คืออิหร่านมันอาจจะไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่คิดนะครับแล้วก็การเด็ดหัวผู้นำหรือการทำลายการสื่อสารภายในกองทัพของอิหร่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าจะทำให้อิหร่านเนี่ยถึงขนาดหมดสภาพในการตอบโต้หรือโจมตีตอบโต้กลับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยถ้าสมมติหมดสภาพจริงๆ ก็จะมาไม่ถึงวันนี้ถูกต้องไหมครับไม่มาไม่ถึงจุดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าอิหร่านเขาคงเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น แล้วเขาก็คงมีการเตรียม ไว้กัน นะครับคือพูดง่ายๆ ต่อให้การคุณทำลายศูนย์สั่งการได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าส่วนอื่นๆเนี่ยเขาจะไม่มีแผน2งั้นคุณรวมสั้นๆนิดเดียวฮะกับสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ เรื่องยาเสพติด ทั้งยาเสพติดทั้งบอกว่าจะใช้วิธีการที่เขาไปจัดการพวกขบวนการค้ายาเสพติดนะฮะความแข็งกร้าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คุณรวมคิดว่าตรงเนี้ยมันยกระดับขึ้นมาอีกเปล่าอิหร่านก็ไม่ยอมสหรัฐก็ไม่ยอมมันจะยกระดับขึ้นมา ผมประเมินว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหมายถึงเรื่องของโดยเปรียบเทียบกับการปราบปรามเครือข่ายยาเสพติดคือเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ใช้โครงข่ายใต้ดินมีการหลบซ่อนใช่ไหมครับแต่
สิ่งที่สหรัฐอเมริกาต้องการส่งสัญญาณก็คือว่าต่อให้คุณหลบซ่อนยังไงเนี่ย ครับ แบบพวกคาร์เทลในเม็กซิโกเนี่ยคุณก็จะถูกจัดการ โอเค และไม่ใช่แค่นั้น โอเค หมายความว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยพร้อมตามล่าสุดขอบฟ้าทำทุกวิถีทางในการที่จะปราบปรามให้ได้ ครับ อันเนี้ยผมคิดว่าวิธีการหรือสิ่งที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับพยายามที่จะมุ่งเน้นเนี่ยก็คือพยายามจะมุ่งเน้นการทำลายโครงข่ายเหล่านี้เนี่ยให้สิ้นซากเหมือนกับที่เกิดขึ้นในเม็กซิโก โอเคครับคุณผู้ชมครับกองทัพสหรัฐออกมาประกาศนะครับอย่างนี้นะฮะท่านพลเอกรังสีคุณรังสิมันคุณผู้ชมครับเมื่อวันนี้เองนะฮะบอกว่าได้ทำลายเรือของกองทัพเรืออิหร่านหลายลำรวมถึงเรือวางทุ่นระเบิดอย่างน้อยๆในรวมๆกันแล้วทั้งหมด16ลำด้วยกันนะฮะใกล้กับบริเวณช่องแคบฮอร์มุสโดยกองบัญชาการกลางสหรัฐหรือว่าเซนต์คอมนะฮะได้เผยแพร่วิดีโอการโจมตีบางส่วนผ่านบัญชี X นะครับเดี๋ยวเราไปดูสั้นๆครับประมาณสัก30 กว่าวิฮะเปิดดูครับปฏิบัติการที่เขาอ้างว่านี่แหละครับเป็นการทำลายเรือหลายลำของอิหร่าน แล้วก็รวมถึงเรือวางทุ่นระเบิดด้วยนะครับเขาจัดการแบบนี้แล้วทำให้เห็นว่าเฮ้ยสหรัฐก็ไม่ได้กลัวหรืออะไรนะคุณจะไปวางทุ่นระเบิดกลางทะเลแต่เราก็จัดการกันเป็นการตอกย้ำคำขู่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะใช้ปฏิบัติการที่หนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆและนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมครับที่ทำให้หนักขึ้นเรื่อยๆซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมครับผมขอต่อเนื่องนิดเดียวสั้นๆก็คือมีรายงานข่าวก่อนที่เราจะรู้ว่าเรือลำนี้เนี่ยที่เขากำลังพูดถึงคือเรือไทยใช่ไหมฮะก็บอกว่าเรือบรรทุกสินค้าถูกโจมตีในช่องแคบฮอร์มุสมีการรายงานข่าวออกมาก่อนนะอันแรกก่อนเลยนะบอกว่าเมื่อเวลาบ่ายโมงตรงตามเวลาประเทศไทยหน่วยปฏิบัติการการค้าทางทะเลแห่งสหราชอาณาจักรหรือว่า UK Maritime Trade Operations นะครับก็รายงานบอกว่ามีเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือหลังถูกวัตถุไม่ทราบชนิดพุ่งชนทำให้เกิดไฟไหม้ขนาดล่องผ่านช่องแคบฮอร์มุสนะครับมีแผนที่และจะมีจุดที่เขาโดนนะฮะท่านรังสีท่านรังสิมันต์โรมแล้วก็คุณผู้ชมโดยเรือลำนี้อยู่ห่างจากคาบสมุทรมูซันดัมของโอมานไปทางทิศเหนือประมาณ11ไมล์ทะเลนี่นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเรืออีกลำหนึ่งรายงานความเสียหายหลังจากถูกวัตถุพุ่งชนนอกชายฝั่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เช่นเดียวกันคุณผู้ชมเป็นจุดสีดำอันนึงเป็นจุดสีแดงอันนึงเป็นจุดสีดำแล้วมันไปสอดคล้องกับสิ่งที่เราติดตามอยู่นะครับคุณผู้ชมและผมขอไล่ไทม์ไลน์นะครับรายงานข่าวข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวระดับสูงของทหารไทยคุณผู้ชมครับได้รับข้อมูลระบุว่าเมื่อวันที่11มีนาคมคือวันนี้ศูนย์ควบคุมการจราจรและควบคุมเรือทางทะเลศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือได้รับแจ้งจาก Chief Security Officer ของบริษัท Precuse Shipping บอกว่าเมื่อเวลาตี3ตามเวลาประเทศไทยเรือมะยุรีนารีสัญชาติไทยลำนี้นะฮะคุณผู้ชมบริษัท Precious Shipping หมายเลขของเรือประจำตัวนะฮะประจำตัวเรือคือ IMO 9323649ได้ออกเรือจากจุดทอดสมอในเขตของคาลิฟาสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับคุณผู้ชมจนกระทั่งเวลาประมาณสัก 11:10 นาทีตามเวลาประเทศไทยเรือมะยุรีนารีได้ถูกอาวุธยิงเข้าที่บริเวณตัวเรือเหนือผิวน้ำยังไม่ทราบอาวุธนะฮะว่าอาวุธชนิดใดจำนวน2 ครั้งด้วยกันจนเกิดเหตุระเบิดบริเวณท้ายเรือและบริเวณห้องเครื่องเรือเป็นเหตุให้ไฟไหม้ห้องเครื่องนะครับคุณผู้ชมโดยบนเรือมีลูกเรือคนไทย23 คนครับและได้ลงแพชูชีพทันที20 คนยังคงอยู่บนเรือทั้งหมด3 คนนะครับซึ่งต่อมาลูกเรือ20 คนได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพเรือโอมานนะฮะซึ่งมันอยู่ใกล้โอมานนะตรงนี้นะท่านรังสีใช่ไหมครับต้องครับและขึ้นฝั่งที่เมืองคาซาบประเทศโอมานก็คือขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยและทรอก็คือทหารเรือของโอมานก็ออกไปช่วยอีก3 นายที่ยังคงอยู่บนเรือต่อทันทีที่ได้รับแจ้งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือได้ระดมความช่วยเหลือผ่านช่องทางต่างๆคุณผู้ชมครับส่วนช่องทางในการช่วยเหลือมีช่องทางไหนบ้างสถานะปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันต่อและกลับมานะครับหายใจลึกๆฮะสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยจากเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นแน่นอนครับเอาเป็นว่าง่ายๆยกตัวอย่างนะครับผู้ผลิตนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนนี้เขาบอกว่าไอ้ซองพลาสติกเนี่ยจะขาดแล้วนะครับต่อให้คุณมีบะหมี่มีอะไรก็ได้คุณไม่มีซองเสร็จปุ๊บเนี่ยไปไม่รอดนะฮะ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับ สนับสนุนโดย ยาท่าตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับรายการชมไม่เที่ยงยังอยู่กับคุณรังสิมันต์นะฮะและท่านพลเอกรังสีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อนะฮะจะได้จบนะเรื่องของรายงานไทม์ไลน์ของเรือไทยที่ถูกยิงแล้วเดี๋ยวมีภาพเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ จะเห็นความเสียหายเพิ่มเติมตอนนี้ภาพกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ครับทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือได้ระดมความช่วยเหลือผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับนานาชาติก็มีการประสานงานกับกองกำลังทางเรือผสมในบาห์เรนและหน่วยงานความปลอดภัยทางทะเลของอังกฤษนะครับคุณผู้ชมถ้าในระดับทูตก็มีการติดต่อสถานเอกอัครราชทูตไทยในบาห์เรนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และในโอมานเพื่อดูแลความปลอดภัยและการกู้ภัยของลูกเรือไทย 23 นายนะครับถ้าในระดับประเทศเรามีการประสานกระทรวงการต่างประเทศกรมเจ้าท่าและศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเพื่อเตรียมรับลูกเรือไทยทั้งหมด 23 นายกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยนะครับซึ่งสถานะปัจจุบันนะฮะคุณผู้ชมลูกเรือส่วนใหญ่ปลอดภัยแล้วนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งนำตัวทุกคนกลับบ้านนะครับและนี่คือภาพเพิ่มเติมท่านพลเอกรังสีคุณรังสิมันต์รวมคุณผู้ชมที่ดูฮะนี่คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นท้ายเรือป่ะฮะท่านดูโทษนะผมอาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่แต่ว่าดูมันคือ น่าจะเป็นท้ายเรือ นะฮะโดนยิงมาเนี่ยมี 3-4 ภาพที่เข้ามานะคุณผู้ชมก็คือโดนยิงเข้ามาคำถามก็คืออย่างนี้ฮะคือแน่นอนนะฮะเราไม่ไปชี้นิ้วว่าเป็นใครยิงหรือไม่อย่างไร แต่คำถามก็เกิดขึ้นมันมีการขู่ว่าอย่าเดินเรือผ่านช่องแคบนี้จากทางด้านของอิหร่านมาอยู่แล้วใช่ไหมคุณรังสิมันต์เขาก็ขู่มาอยู่แล้วท่านรังสีถูกต้องไหมครับว่าเนี่ยถ้าใครผ่านนะยิงนะถ้าใครผ่านนะยิงนะสหรัฐบอกไม่เป็นไรปลอดภัยเดี๋ยวคุ้มกันเองผ่านได้แต่ก็ดอกจันนิดนึงทางอิหร่านบอกว่าถ้าเป็นเรือสินค้าเรืออะไรที่เป็นสัญชาติจีนรัสเซียผ่านได้ถูกต้องไหมที่เป็นพันธมิตรเขาอะผ่านได้ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเป็นเรือสหรัฐหรือว่าอิสราเอลเนี่ยอย่าคิดเลยว่าจะผ่านประเด็นคือลำนี้เป็นเรือไทยและผ่านช่องแคบนี้นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งเปล่าว่าเขาจะไม่ถูกโดนโจมตีซึ่งเราไม่รู้ว่าใครโจมตีท่านรังสีมองไงครับประเด็นนี้ผมมองแบบนี้ว่าเวลามันเกิดความขัดแย้งเกิดสงครามกันแบบนี้เนี่ยมันต้องมีคือมันไม่สามารถควบคุมได้หรอกว่าจะให้ใครผ่านไม่ใครผ่านเพราะมันเป็นความขัดแย้งที่มันสองฝ่ายมันจ้องอยู่อ่ะแล้วความผิดพลาดก็เกิดขึ้นมาตลอดเวลาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยช่องแคบฮอร์มุสมันไม่ปลอดภัยสำหรับเรือโดยสารทุกลำดีกว่าเราอย่าไปพูดว่าเป็นรัสเซียเป็นจีนเป็นอิหร่านคือสัญชาติไหนก็แล้วแต่แหละถูกไม่ควรเดินผ่านอย่างนี้ถูกณตอนนี้ไม่ปลอดภัยไม่ใช่ไม่ควรไม่ปลอดภัยที่อันนี้มันปัญหามันคือแบบนี้ไงว่าแล้วถ้าไม่ผ่านช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยพลังงานเราจะแก้ไขยังไงเอาในส่วนประเทศเราเนี่ยไอ้ส่วนประเทศอื่นก็เรื่องของเขาไปของใครของมันเพราะมันมีปัญหาแน่แล้ววันนี้นะภาพออกมาเนี่ยผมถามว่าใครมันจะกล้าเอาเรือผ่านช่องแคบฮอร์มุสตอนนี้ถูกไหมครับอันนี้ภาพนี้ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าคนมันกลัวกันหมดอะไอ้พวกเดินเรือนี่แหละคือปัญหาเพราะว่าค่าการพอขนส่งทางเรือมันทำไม่ได้เนี่ยมันทำให้ของขาดแคลนใช่ไหมทำให้ของราคาแพงซึ่งประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะต้องมีการคิดค้นว่าเราจะหาแหล่งพลังงานจากไหนที่ไม่ต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสแล้วไม่ทำให้พลังงานมันสูงขึ้นไอ้สิ่งที่เขากลัวสุดตอนนี้เขาไม่ได้กลัวพลังงานขาดแคลนนะเขากลัวว่าราคามันแพงขึ้นขอบคุณมากที่เปิดประเด็นนี้ผมขออนุญาตไปต่อนิดเดียวสั้นๆคุณผู้ชมครับสงครามทำให้น้ำมันมันแพงแล้วพอวันน้ำมันมันแพงทุกอย่างมันก็แพงตามรวมไปถึงเม็ดพลาสติกด้วยนะคุณรังสิมันต์เพราะว่าคุณรังสิมันต์ในฐานะฝ่ายค้านด้วยนะเข้าไปก็คงต้องดูว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือประชาชนยังไงนะครับเม็ดพลาสติกนี่นะฮะคุณผู้ชมนำเข้าไม่ได้ซึ่งไอ้เม็ดพลาสติกนี่นะฮะคือหัวใจสำคัญของเกือบทุกธุรกิจเลยก็คือกรุงเทพธุรกิจเนี่ยได้จัดทำรายงานข่าวไว้น่าสนใจมากนะครับขอบคุณกรุงเทพธุรกิจเดี๋ยวรายงานเพิ่มเติมอย่างนี้สรุปให้ฟังครับเขาบอกว่าผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพูดไปเลยฮะมาม่าครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าตอนนี้ผู้ผลิตบอกเลยว่าเริ่มขาดแคลนซองพลาสติกถึงเราจะมีเส้นมาม่าก็ตามนะครับแต่ถ้าไม่มีซองก็ขายไม่ได้ตอนนี้เขาต้องเลือกผลิตเฉพาะรสที่ขายดีสุดๆนะฮะ
ไอ้รถอื่นไม่ต้องพูดถึงนะท่านรังสี ครับ เอารถที่มันเซอร์ไวฟ์ได้ก่อนรอดได้ก่อนอะไรมีรถอะไรบ้างนะฮะหมูสับอย่างเงี้ยยอดนิยมถูกต้องไหมฮะเขาต้องผลิตแค่ส่วนรถนี้รถอื่นๆหยุดไปก่อนครับและราคามีสิทธิ์ที่จะถีบตัวสูงขึ้นตามค่าซองที่มันจะแพงขึ้นนะครับต่อมายังมีอีกอันหนึงคือสีทาบ้านนะครับสีทาบ้านก็ขึ้นนะฮะเพราะมันก็มีส่วนผสมของเม็ดพลาสติกอยู่ในนั้นถูกต้องไหมฮะวัตถุดิบทำสีมาจากปิโตรเคมีขออภัยปิโตรเคมี ตอนนี้เขาบอกสต็อกเหลือใช้แค่อีก 20 วันเท่านั้นนะครับแม้แต่เครื่องสำอางเขาก็กังวลว่าเพราะตลับแป้งขวดครีมทั้งหมดใช้พลาสติกเป็นสารตั้งต้น คุณจะเห็นได้เลยว่าสงครามครั้งนี้ ครับ สินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นแน่นอน รัฐบาลไปยังไงต่อ อันเนี้ยมันน่ากังวลนะคุณรวม ครับ วิเคราะห์สั้นๆ จริ ด งๆมันมีรวมไปถึงพวก PVC ปุ๋ยอะไรต่างๆ ด้วยนะครับ ที่มันเป็นประเด็นทั้งหมดเท่าที่ผมตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะคือเข้าใจว่าการขาดเนี่ยนะครับเช่นเราอาจจะเอาพวกนี่แหละทรัพยากรธรรมชาติจากประเทศอื่นเข้ามาแล้วมาเป็นสารตั้งต้นในการผลิตใช่ไหมครับ ครับ แต่ผมเข้าใจว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมองอย่างกังวลด้วยเนาะก็คือว่าถ้าเป็นผู้ผลิตในไทยเนี่ยนะครับแน่นอนเขาก็จะไม่มีวัตถุดิบตรงนี้ในการผลิตแต่ ครับ เท่าที่ผมได้ยินมานะครับอย่างเช่นจีนเขาก็อาจจะยังมีอยู่ยังมีสต็อกอยู่ นั่นหมายความว่าเขาก็อาจจะมีพวกเนี้ยสินค้าจากจีนเนี่ยเข้ามาตีตลาดประเทศไทยเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะต้องกังวล แน่นอนว่ามันก็คงมี 2 มิติมิติที่ 1 คือราคามิติที่ 2 ก็คือผู้ผลิตคนไทยก็อาจจะถูกแย่งตลาดโดยจากประเทศอื่นที่อาจจะยัง มีของ มีความสามารถในการผลิตอยู่ เนื่องจากว่าไม่ได้รับผลกระทบเท่าเราเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเกิดขึ้นแน่ ผมคิดว่าโจทย์ที่จะต้องบริหารจัดการกันก่อนเนี่ยนะครับ คือ ผมคิดว่าอย่างแรกสุดเลยเนี่ยเอาค่าของชีพโดยรวมก่อนกลับมาที่พลังงานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือแก๊ส โอเค นะฮะผมคิดว่าเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่พอจะดำเนินการได้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเรามีการปลูกอ้อยเรามีการปลูกมันสำปะหลังนะครับแน่นอนว่ากำลังการผลิตของเราเมื่อแปลงสภาพออกมาเป็นเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยมันคงไม่ได้แบบโอ้โหมโหฬารอะไรแบบนั้น แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันอาจจะมาพอช่วยได้นะครับ โอเค อันนี้คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นหนึ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะคุณ ครับ รวมขออนุญาตขัดจังหวะนิดเดียวครับคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ฮะเวลาทางทีวีกำลังจะหมดลงแล้วนะครับไปที่ YouTube เทโรดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียงหรือสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อคุณรังสิกับคุณรังสิมันต์รวมถึงท่านพลเอกรังสีด้วยนะครับยังมีประเด็นเรื่องของเมืองลับใต้ดิน ครับ ของอิหร่านซึ่งเราอยากจะวิเคราะห์นะครับว่าไอ้เมืองลับใต้ดินเนี่ยสหรัฐไม่ใช่ไม่รู้นะเขาบอกเขาจะใช้อะไรไอ้พวกขีปนาวุธจรวดนิทีทำลายล้างลงไปถึงใต้ดินได้นะซึ่งอาจจะลึกร้อยเมตรนะฮะเดี๋ยวมาวิเคราะห์ประเด็นนี้น่าสนใจมาก มันจะทำให้สถานการณ์ยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน เดี๋ยวไปเจอกันในออนไลน์ขอบคุณทางทีวีก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับแล้วก็มีโหวตนะฮะเราถามท่านแบบง่ายๆนะครับเราถามท่านว่าคุณเชื่อว่าสงครามจะจบลงเร็วๆนี้หรือไม่นะครับสงครามที่อยู่ตะวันออกกลางนะครับอิหร่านนะครับกับสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนะครับคุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยนะตอนนี้โหวตกันมาประมาณ 7,000 กว่านะฮะคุณผู้ชมครับยังอยู่กับ 2 ท่านครับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับและท่านสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับท่านรังสิมันต์โรมพูดคุยกันอยู่นะครับคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะกรณีของเมืองลับใต้ดินผมโปรยอย่างนี้ได้ไหมครับไอเมืองลับใต้ดินในอิหร่านคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้รายการถกไม่เถียงนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากท่านโฆษกกองทัพอากาศนะครับท่านพลอากาศโทจักริดนะครับแล้วก็ท่านโฆษกกองทัพเรือนะครับท่านพลเรือตรีปารัตน์รวมถึงอาจารย์โก้อาจารย์วรนัยที่มาร่วมรายการพูดคุยในประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเมืองลับที่อยู่ใต้ดินของอิหร่านถูกต้องไหมครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เห็นภาพชัดและจากเรื่องของการเขายิงขีปนาวุธออกมามีการอยู่กลางทะเลทรายอยู่ดีทะเลทรายเปิดแล้วก็ยิงจรวดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับนี่คือยุทธศาสตร์เมืองขีปนาวุธใต้ดินนะซึ่งอิหร่านเองนะครับเข้าใจว่าไม่ได้มีเมืองลับใต้ดินแค่ฐานทัพเดียวนะครับแต่น่าจะมีเครือข่ายฐานทัพเยอะเลยนะครับ ท่านพลเอกรังสีนะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศโดยเฉพาะตามแนวเทือกเขาที่สลับซับซ้อน ซึ่งศักยภาพในเมืองใต้ดินมีระบบผลิตพลังงานพวกคลังอาหารเอาง่ายเป็นเมืองดีกว่าเป็นเมืองเลยแหละนะเป็นโรงงานอาวุธตรงนั้นนะครับ
เดี๋ยวสัญญานุภาพตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมของอิหร่านเองจะทำให้สหรัฐปิดจ็อบได้ยากมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวฟังทั้งสองท่านวิเคราะห์นะครับแต่อยากให้คุณรังสิมันพูดต่อในเรื่องของประเทศไทยตัดภาพกลับมาที่ผมรายงานไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานที่ขึ้นราคาแน่นอน ลูกน้องของผมไปเติมน้ำมันเมื่อเช้านี้บ่นกับผมนะฮะที่ชนโรแมนติกเนี่ยบอกว่าพี่เขาให้หนูเติมแค่500 บาทคือนึกเอาหนูใกล้จะหมดถังละพอไปเติมเพราะหนูต้องเดินทางต้องไปดูร้านต้องอะไรเงี้ยให้เติม500แคปที่500 บาทไม่ให้เติมมากกว่านั้นคือเราจะเห็นปรากฏการณ์ลักษณะแบบนี้หรือบางปั๊มบอกว่าน้ำมันหมดไม่รู้ฉวยโอกาสหรือไม่รู้ว่าหมดจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่ามันมีปรากฏการณ์แบบนี้ในกรุงเทพนะครับถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ ราคาดีเซลบางปั๊มก็ขึ้น อันเนี้ยคือ2 เม็ดพลาสติกที่มันไม่สามารถนำเข้าได้เป็นปิโตรเคมีต่างๆ อันเนี้ยผลกระทบซึ่งคุณรังสิมันต์โรมบอกว่า1แหละรัฐบาลข้อที่1คือต้องจัดการเรื่องของพลังงาน ใช่ครับ ใช่ไหมหาซอสพลังงานอื่นนะหรือผลิตเอทิลอะไรก็แล้วแต่มา ใช่ครับ พูดเพิ่มเติมฮะเชิญฮะสั้นๆ พวกเอทิลเอทานอลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็คงจะเข้ามาช่วยได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น การผลิตอาจจะจำเป็นต้องสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น E20 E85 แน่นอนมันก็มีปัญหาอีกว่าไม่ใช่รถทุกคันที่จะสามารถรองรับตรงนั้นได้ แน่นอนว่ารถดีเซลก็คงจะอาจจะไม่ได้รับประโยชน์แต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมันก็คือการซื้อเวลา ซึ่งผมคิดว่าการมีเอทานอลทั้งหลายพวกนี้นะครับมันก็อาจจะมาช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่อันที่สองที่เราก็คงต้องมองเนี่ยผมว่าอย่างเครื่องมืออื่นๆไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนพี่น้องประชาชนอย่างตรงเป้ามากขึ้น เช่นกลุ่มที่อาจจะต้องมีเขาเรียกว่าส่วนสำคัญในภาคการขนส่งนะครับเพื่อให้ราคาสินค้ามันไม่หนักเกินไปเนี่ยหรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่อาจจะมีรายได้ค่อนข้างน้อยเนี่ยนะครับผมคิดว่าการใช้อย่างบัตรประชารัฐหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็อาจจะเอามาสนับสนุนในส่วนเหล่านี้ได้แต่แน่นอนถ้ามันจะยั่งยืนมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าในส่วนที่น้ำมันที่อยู่ในเขาเรียกว่าเป็นน้ำมันที่มีการสำรองในประเทศต่างๆเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าผมอยากเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของรัฐบาลเนี่ยนะครับในการที่จะไปพูดคุยเพื่อเจรจาให้เขาปล่อยออกมาใช่ไหมอาจจะเป็นการปล่อยหรือจะมีดีลแบบไหนเนี่ยนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องไปดูในเรื่องของความสามารถในการเจรจาแต่ว่ามันมีหลายประเทศจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวว่ากลุ่มประเทศที่มีอาจจะเรียกว่าสะสมพวกนี้ไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ยเขาก็มีการวางแผนว่าจะมีการปล่อยออกมาเพื่อทำให้ราคาของตลาดโลกเนี่ยมันไม่สูงนะครับหรือมันอาจจะชะลอในเรื่องของราคาคือมันคือการเกมซื้อเวลาคือมันอาจจะชะลอในระยะสั้นด้านหนึ่งก็คือสถานการณ์ตอนออกกลางก็อาจจะจบถ้าจบปุ๊บมันก็อาจจะไปปะกันพอดีมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันไม่เลวร้ายจนเกินไปแต่ว่าถ้าเราไปเจรจาได้นะครับผมคิดว่ามันก็อาจจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับสามารถที่จะประคองสถานการณ์เนี่ยนะครับพร้อมๆกับการใช้พวกทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ เช่นเอทานอลอะไรก็แล้วแต่นะครับเข้ามาเป็นองค์ประกอบเนี่ยมันก็อาจจะช่วยทำให้สถานการณ์ของเราเนี่ยเบาบางลงหรือแม้กระทั่งนะครับการพูดคุยนะครับกับบรรดาโรงกลั่นต่างๆว่าเฮ้ยคุณเนี่ยอาจจะมีสต็อกน้ำมันตอนที่คุณซื้อมาเนี่ยนะครับมันอีกราคาหนึ่งแล้วคุณจะอยู่ๆมาใช้เอาราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็คือบางประเทศเขามีภาษีลาภลอยดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องมาบริหารตรงนี้ว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้ไหมด้านหนึ่งเราเข้าใจว่าพวกคุณก็คนที่เป็นนายทุนเหล่านี้เขาก็ต้องบริหารในเรื่องของความเสี่ยงในรูปแบบต่างๆใช่ไหมครับเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเขาจะมีน้ำมันหรือเปล่าอันนี้เข้าใจแต่ราคามันก็ไม่ควรที่จะพุ่งสูงเร็วจนเกินไปแล้วมากจนเกินไปจนทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะบริหารความพร้อมหรือความยากลำบากได้อันนี้คือรัฐบาลต้องทำอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำอย่างนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนิดเดียวนะครับที่ฟิลิปปินส์ท่านรองศรีถ้าเราได้ตามข่าวฟิลิปปินส์เขาประท้วงเลยนะผมไม่แน่ใจว่าทีมงานเรามีภาพข่าวตรงนี้หรือเปล่าเขาประท้วงคือประท้วงรัฐบาลบอกว่าไม่ไหวแล้วค่าครองชีพสูงเกินแล้วน้ำมันก็แพงเกินแล้วคือลุกคือมาเลยนะเขามีแบบคนมีตำรวจที่คอยคุ้มกันมันพังออกมาเลยนะคือแบบประท้วงกันนี่คือฟิลิปปินส์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ2 วันที่แล้วเองมาครับคุณผู้ชมทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับมีอะไรทิ้งท้ายนี้ไหมฮะตรงนี้จริงๆผมคิดว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นนะครับแต่ว่าอีกนิดเดียวนะคุณทินคือผมคิดว่ารัฐบาลอาจจะจำเป็นต้องประเมินสถานการณ์ให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจจริงๆว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเตรียมอะไรผมคิดว่าวันนี้ประชาชนอยากจะรู้เนาะว่าเขาต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยยังไงกันบ้างนี่ภาพนี้ที่เกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์นะที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ท่านบอกครับเพราะว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วรัฐบาลทำอะไรหน่อยเพราะค่าครองชีพเขาสูงขึ้นเขาทำมาค้าขายไม่ได้ทุกอย่างมันแพงขึ้น
จนเกิดเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับ อันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ สิ่งที่คุณรังสิมันต์รวมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับไม่ว่าจะเป็น G7 กลุ่มประเทศ G7 ที่เขากำลังคิดว่าจะเอาน้ำมันสำรองของเขามีอยู่ประมาณสักถ้าจำไม่ผิดตัวเลขประมาณ 1,200 ล้านบาร์เรลนะครับแล้วตอนแรกมีข่าวออกมาว่าจะปล่อยประมาณสัก 400-500 ล้านบาร์เรลออกมาทำให้ราคาน้ำมันมันตกลงมาช่วงหนึ่งแล้วก็ผนวกกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะจบเร็วแต่สุดท้ายมันไม่ได้จบเร็วนะครับเรื่องของเศรษฐกิจท่านพลเอกรังสีเราเคยสนทนากันก่อนที่จะเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับว่าทางพรรคเศรษฐกิจเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องของปากท้องเรื่องของการกำจัดคอร์รัปชันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้สถานการณ์นี้มันวัดฝีมือรัฐบาลเลยในการบริหารประเทศคือจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดสงครามมันยังไม่หยุดนะมันยืดเยื้อเอาดีกว่าเราคิดว่ามันยืดเยื้อไปก่อนผมเชื่อว่ามันจะมีภาพแบบฟิลิปปินส์ทั่วโลกทั่วโลกนะไม่ได้เจาะจงเฉพาะประเทศไทยนะ ถูกฮะมันจะเป็นภาพนี้ก็คือคนออกมามันไม่ไหวอ่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นแบบว่าทะลุเพดานเนี่ยอันเนี้ยมันจะเกิดกะหรี่ยุบนะซึ่งวันนี้เราเห็นภาพหลายประเทศแล้วที่ต้องต่อคิวกันเติมน้ำมันเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นบทเรียนราคาแพงของทุกประเทศคราวนี้ผมเป็นห่วงแบบนี้คือว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะตึงราคาให้มากที่สุดเนี่ยได้แค่ไหนโดยเฉพาะเรื่องราคาน้ำมันซึ่งผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้มันจะต้องมีการหาแหล่งน้ำมันใหม่นะซึ่งอาจจะต้องจำเป็นต้องกล้าซื้อนะอย่างที่มีคนเขาแนะนำว่าทำไมไม่คุยกับรัสเซียเพราะรัสเซียก็เป็นแหล่งใหญ่แม้แต่อินเดียก็รับน้ำมันจากรัสเซียไปขายยุโรปแล้วเราเองเนี่ยก็อยู่ไม่ได้ไกลจากรัสเซียซึ่งเป็นไปได้เราก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับรัสเซียทั้งก๊าซทั้งน้ำมันเนี่ยมันเป็นไปได้นะเพราะว่าวันนี้ไอ้ฮอร์โมสเราไม่รู้มันปิดนานแค่ไหนเนี่ยเพราะนั้นเราต้องแก้ไขเอาเรื่องน้ำมันก่อนว่าถ้าเราตึงราคาน้ำมันได้ในระดับหนึ่งเรารอดสองเนี่ยผมเชื่อว่าเราต้องกลับมาทบทวนว่าศักยภาพประเทศเราเนี่ยคือเรื่องอาหารอย่าลืมนะคุณทีมถ้าราคามันแพงราคาอาหารมันจะแพงทั่วโลกที่คุณทีมบอกขนาดแพ็กเกจจิ้งของมาม่ายังแพงเพราะนั้นเราต้องมากลับมาคิดนะเพราะที่เอาแบบนี้ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด300 ล้านไร่เนี่ยเป็นที่มีโฉนดแล้ว80 ล้านไร่เป็นที่ภูเขาป่าแม่น้ำลำคลองบึงทั้งหมดเนี่ย120 ล้านไร่เหลือที่ราษฎุเนี่ยอีกประมาณ100 ล้านไร่ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเราต้องกลับมาแล้วเพราะว่าต้นทุนเนี่ยของการที่เราจะผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยที่ดินก็เป็นส่วนหนึ่งถูกไหมฮะแล้วที่ดินของราษฎุเนี่ยผมจะบอกให้ว่ามันเช่าราคาถูกคือเราไม่ได้ยกให้นะหมายถึงว่าเช่าปีหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทต่อปีคนที่ตกงานตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตกงานจากภาคอุตสาหกรรมภาคแรงงานภาคบริการอะไรก็ใช่กลับมาภาคเกษตรเพราะเราดูแล้วสงครามเนี่ยผมว่าไม่จบรถจบที่อิหร่านแล้วสหรัฐไปเปิดที่คิวบาเพราะทรัมป์พูดเองว่าเดี๋ยวกูจะไปคิวบาคิวบาคือรายต่อไปnext แล้วก็อาจจะแวะกลับมาที่พม่าสุดท้ายเนี่ยนะคราวนี้เนี่ยผมมองว่าเราเนี่ยควรจะต้องเอาศักยภาพประเทศเราขึ้นมาเป็นฟู้ดแบงค์ให้ได้แล้วรัฐบาลเองต้องมองแล้วว่าการบริหารจัดการน้ำเพราะไอ้เวลามันจะทำเนี่ยมันก็มีแค่นี้ก็คือบริหารจัดการน้ำถ้าคุณมีน้ำได้คุณก็ปลูกพืชได้แล้วของมันต้องกินคือคนมันต้องกินน่ะถูกคือคุณจะปล่อยให้คนเราตกงานนี่ไม่ได้เพราะนั้นศักยภาพเราคือเราสามารถผลิตอาหารได้แน่ๆเพราะลมฟ้าอากาศเราเหมาะแล้วบางทีอาหารเนี่ยมันมีความจำเป็นนะเวลาเข้ายากหมากแพงแล้วอาหารส่วนหนึ่งเราไปบาร์เตอร์เป็นพลังงานได้นะเพราะมันเกิดสงครามเนี่ยเพราะนั้นผมว่ามันต้องปรับแล้ว100 ล้านไร่เนี่ยผมเชื่อว่าเราไปจัดการน้ำได้ทั้งกรมชนทั้งกองพลทหารช่างอะไรมาว่ากันทำให้มันปลูกได้เพราะผมว่าไม่มีอาหารตรงไหนหรอกที่มันล้นตลาดยิ่งตอนนี้มันเข้าสู่สภาวะข้าวยากหมากแพงเนี่ยเราต้องคิดโซล่ารูฟต้องเอากลับมาใช้เพราะวันนี้เนี่ยพลังงานพระอาทิตย์ใช่เพราะว่าประเทศเราถือว่าอยู่ในโซน A คือมีแสงแดดเวิร์กมาก8 ชั่วโมงต่อวันเวิร์กมากนะแล้ววันนี้แบตเตอรี่สำรองใช้ได้แล้วโซล่ารูฟเนี่ยหลังหนึ่งตก 200,000 บาทใครมีปัญญาติดก่อนเพราะมันจะต้องเป็นเพราะถ้าคุณยิ่งติดเยอะใครมีเงินเราไม่พูดถึงว่าคนไม่มีตังค์นะคนที่มีตังค์ทำได้คือพอไปได้ก็ยิ่งถ้าคุณลดการใช้พลังงานได้คุณก็ลดการนำเข้าได้คุณลดการขาดดุลได้นะอันเนี้ยมันต้องคิดหลายๆมิติแล้วหลายๆเวอร์ชันแล้วแล้วสิ่งที่รัฐบาลต้องทำทันทีอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับพอเราพูดถึงสิ่งที่รัฐบาลต้องทำทันทีท่านสุปจีนะฮะก็ได้ออกมาพูดว่าอย่าตื่นตระหนกกับเรื่องของราคาสินค้าแพงท่านพูดไว้อะไรบ้างครับฟังครับ
ให้มั่นใจว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรเราสามารถที่จะมีนโยบายหรือว่ามีมาตรการอะไรที่มาช่วยปกป้องให้กับประชาชนได้ค่ะประชาชนไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกมากไปใช่ไหมคะในช่วง จริงๆ ตอนนี้ขอให้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเพราะว่าทุกๆวันตอน6 โมงเย็นเราก็จะมีการแถลงอยู่แล้วว่ามีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเช่นใดค่ะยังไม่ต้องตื่นตระหนกเกินมาไกลแต่ว่าก็ต้องช่วยกันเรื่องพลังงานนะคะเพราะเราก็มีความไม่แน่นอนดังนั้นเนี่ยในเรื่องของพลังงานก็ช่วยกันประหยัดดีที่สุดค่ะ นี่นะครับคุณผู้ชมครับท่านสุปจีพูดไว้อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับแต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องใกล้ตัวของเราคือเรื่องของพลังงานนะฮะว่ามันมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นแล้วขึ้นเลยนะฮะหลายคนทักมาบอกว่าพี่เขาขึ้นปั๊บเนี่ยเวลาลงไม่ลงเลยนะมันฉวยกับพอมันขึ้นแล้วมันขึ้นยาวเลยไม่มีลงเลยนะฮะคุณผู้ชมครับท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านก็ไปร่วมงานนะครับที่ไทเฟกซ์นะนี่คืองานไทเฟกซ์ HOREC Asia 2026 ที่ Impact เมืองทองธานีท่านนายกพูดเรื่องพลังงานไว้อย่างไรฟังท่านครับ ท่านนายกขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะท่านนายกคะเหมือนกับว่ามีการวางกับระเบิดที่ช่องแคบฮอร์มุสค่ะการเจรจาน้ำมันมันเหมือนจะยากขึ้นไหมคะท่านคะ นายครับข้างบนครับรถจอดข้างบนครับใช่ไหน ท่านนายกคะเรื่องของการเจรจาซื้อน้ำมันนะคะช่องแคบฮอร์มุสเองก็มีการวางกับระเบิด รับผิดชอบกระทรวงพลังงานรับผิดชอบด้านนี้นะครับเราไม่ได้ซื้อจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งนะครับต้องมีเครือข่ายในการซื้อพลังงานซื้อน้ำมันดิบจากทั่วโลก จำเป็นจะต้องมีการเรียกเพื่อประเมินสถานการณ์อีกครั้งไหมคะท่าน ระวังพี่ระวัง สิ่งหนึ่งที่คุณรังสิมันพูดนะฮะท่านพลเอกรังสีแล้วผมเชื่อว่าท่านก็คงเห็นด้วยคือรัฐบาลเองก็ต้องออกมาสื่อสารกับชาวบ้านให้เข้าใจให้กับประชาชนได้เข้าใจไม่ใช่แบบเฮ้ยตกลงเราจะไปทางไหนถูกต้องไหมฮะมันก็ต้องแบบเป็นฉากหรือว่าเขาให้ความเป็นธรรมกับท่านนะกับท่านรัฐบาลนะอาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวรอให้เป็นรัฐบาลอย่างเป็นทางการ แล้วออกมาเป็นฉากๆว่าโอเค สิ่งนี้เราจะทำ1 2 3 4หรือเปล่าผมไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคุณรังสิมันเสริมนิดนึงฮะสั้นๆ ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะคือผมว่าไม่ว่าใครเนาะเจอสถานการณ์นี้ยากหมดอันนี้ต้องยอมรับแล้วก็เป็นธรรมกับทุกคนนะฮะแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบอย่างกรณีสิงคโปร์เนี่ยแล้วก็เห็นอย่างลีเซนลุงใช่ไหมอดีตผู้นำเนี่ยเขาก็ออกมาประเมินสถานการณ์ วันแรกเลย ตั้งแต่วันแรกเลยว่าสุดท้ายเนี่ยภาคธุรกิจของสิงคโปร์เนี่ยจะต้องปรับตัวอย่างไรวันนี้เนี่ยเราคงไม่สามารถจะย้อนกลับไปวันแรกได้ละแต่วันนี้สถานการณ์พัฒนามาขนาดนี้สิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือตกลงภาคธุรกิจ แล้วก็รวมถึงประชาชนทั่วๆไปเนี่ยจะปรับตัวอย่างไร การพูดว่าขอให้มั่นใจเอาอยู่ทำได้มอบหมายคนนั้นคนนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไม่เพียงพอ เพราะว่ามันไม่เห็นถึงว่าจะมีแผนรับมือที่เป็นรูปธรรมอย่างไรแล้วถ้าเกิดเราปล่อยสถานการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆคุณทินสิ่งที่มันจะตามมาก็คือพี่น้องประชาชนเขาก็จะกังวล แล้วถ้าเกิดกังวลใช่ไหมครับสุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะมีความพยายามไม่ว่าจะเป็นการกักตุนนะครับการกักตุนไม่ว่าจะเป็นสินค้าก็ดีน้ำมันก็ดีสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยจะต้องมีมาตรการ แล้วแน่นอนนะครับว่าในระยะยาวนะครับการจะสร้างความมั่นคงพลังงานต่างๆเนี่ยคงเป็นเรื่องจำเป็น เราคงไม่สามารถที่จะคิดแค่เพียงว่าเอาละเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อน้ำมันจากตะวันออกกลางได้ต่อไปเราคงอาจจะไม่สามารถคิดแบบนั้นได้แต่ขณะเดียวกันระยะสั้นวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเขาอยากจะรู้ว่าตกลงเนี่ยมันจะต้องขึ้นราคากันไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่ออกมาตรการที่เร็วเพียงพอกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยผมคิดว่าคนที่จะเดือดร้อนและลำบากที่สุดเนี่ยคือประชาชนอย่างนี้เอาแค่น้ำมันดีเซลท่านรังสีพูดตรงๆอ่ะที่ท่านบอกว่าให้ตึงราคาไว้ดีเซลไม่ให้ขึ้นใช่ไหม15 วันเอาพูดกันตามตรงในมันทุกพื้นที่หรือเปล่าที่เขาตึงราคาเพราะผมได้ข่าวมาว่ามีหลายที่นะท่านรังสีไปเติมดีเซลขึ้นไปแล้วนะปั๊มเล็กเนี่ยเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนน้ำมันเขาก็ไม่ได้แล้วสุดท้ายใครจริงๆเรื่องนี้คุณผมพูดนิดนึงแล้วกันอันนี้เป็นเดี๋ยวให้ท่านรังสีแสดงความคิดเห็นเป็นข้อมูลที่ลองฟังดูแล้วกันนะอย่างปั๊มเล็กๆปั๊มที่เขาไม่ได้เป็นแบรนด์ใหญ่เนี่ยเขาซื้อน้ำมันหลายครั้งเนี่ยจ็อบเบอร์เนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทที่อยู่ใต้บริษัทใหญ่บริษัทใหญ่ได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนน้ำมันแต่เวลาคุณขายน้ำมันให้กับปั๊มเล็กเนี่ยคุณขายเต็มราคานั่นไงแล้วกลายเป็นว่าปั๊มเล็กๆเขาจะอยู่ได้ยังไงเขาแบกกันสิซึ่งถ้ารัฐบาลนะครับจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยมันก็ควรจะตลอดสายตลอดห่วงโซ่อุปทาน
ถ้าเกิดว่าคุณจะไปช่วยแค่เฉพาะในส่วนของรายใหญ่แต่รายเล็กคุณไม่ช่วย อย่างนี้มันก็ไม่เป็นธรรม ครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเวลาที่จะออกมาตรการออกมาเนี่ยนะครับมันคงจะต้องออกมาให้มันละเอียด แล้วก็ดูให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคนที่มันได้รับผลกระทบเนี่ยมันมีวงกว้างขนาดไหน ให้ครอบคลุม ถูกต้อง ท่านรังสีจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในประเด็นนี้ไหมครับผมว่าสำคัญนะ คือแบบนี้ในเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยนะไอ้กองทุนน้ำมันเนี่ยตอนนี้เราบวกอยู่แค่ 2,400 ล้าน ซึ่งมันไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้นะครับ ผมว่ามาตรการภาษีต้องนำมาคิดแหละภาษีสรรพสามิตภาษีท้องถิ่นอะไรของที่บวกกันไปกับน้ำมัน ในช่วงเวลานี้นะแล้วก็ที่ผมบอกว่ายังไงเราหนีพ้นไม่ได้เรื่องการหาแหล่งน้ำมันใหม่ เพราะวันนี้ข่าวมันออกมาทำให้คนเขาตื่นตระหนกเพราะว่าอะไรบอกน้ำมันสำรองเหลือ 60 วัน คนก็ตกใจเลยว่า นี่ไงต่อแถวกันอย่างนี้ ถูกไงฮะคราวนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลสามารถมีแผนบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราจะนำน้ำมันเข้ามาแล้ว มีจำนวนเพียงพอ ผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันจะจบ แต่ต้องชัดเจนในการสื่อสารไง ก็คือ หรือว่าเขายังไม่ได้เจรจาเขาไม่รู้จะเอามาจากไหนหรือเปล่าผมไม่รู้ไม่แน่ ผ ใจ มว่าตอนนี้เขากำลังเจรจาอยู่ โอเค เพราะเขาต้องเริ่มในวันนี้แล้วเพราะยิ่ง ที่เริ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วด้วยซ้ำ ถูกครับ แต่แล้วขั้นตอนเจรจามันก็ไม่ง่ายคุณทีม เพราะวันนี้ เข้าใจ น้ำมันเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่หายากสิ่งที่ขาดแคลนเพราะนั้นมันอยู่ที่ว่าดีลใครดีลมัน อันนี้นะคุณผู้ชมคือจริงๆ อย่างที่คุณโรมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาล ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนขึ้นมาก็ตามเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้มันยากมากนะ ยากครับ ผมว่าเรานั่งอยู่ข้างนอกบางทีเราพูดโอเค เราไม่ได้พูดเพื่อที่จะว่าเราเก่งกว่าไม่ใช่ แต่เรากำลังจะบอกเฮ้ยมันควรจะมี1 2 3 4ไงไหม คืออยากให้ถือว่า ก็ต้อง เราพยายามกระตุ้นให้รัฐบาลมาสื่อสารเพื่อคือผมคิดว่าความเชื่อมั่นเป็นเรื่องสำคัญนะคุณทิพย์ ถูกครับ คือถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาไม่เชื่อรัฐบาล ซึ่งเราต้องยอมรับว่าประชาชนส่วนใหญ่เขามีแนวโน้มจะไม่เชื่อรัฐบาลอยู่แล้ว เพราะทุกรัฐบาลเวลาบอกว่ารับมือกับภัยพิบัติได้สุด ต่อ ท้าย ให้เป็นรัฐบาลไหนก็ตามนะ อันนี้ผมไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นรัฐบาลไหนนะครับแต่ว่ามันสถานการณ์มันเป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเจอสถานการณ์นี้ถ้าคุณบอกว่าเอาอยู่เนี่ยแต่คุณพูดแค่ว่าเอาอยู่แต่มันไม่เห็นทิศทาง ไม่พอ มันไม่พอแล้วมัน ไม่พ ทำ อ ให้สุดท้ายเนี่ยผมเป็นห่วงว่ามันจะเกิดการกักตุน ยิ่งถ้าวันนี้คุณทินพูดมาเรื่องพลาสติกอะไรต่างๆ ขาดทุนเริ่มมีปัญหา ขาดของที่จะมาทำแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือคนก็อาจจะแห่กันกักตุน ถูก ซึ่งถ้าเกิดว่ากักตุนกันไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งเดือดร้อนฮะ ราคาก็ ยิ่งเดือดร้อนนะครับ นะฮะโอเคผมเชื่อนะท่านรังสีอย่างที่ท่านพูดนะผมเชื่อว่าน่าจะมีการคุยกันอยู่ ครับ ผมเชื่อเพียงแต่ว่ายังไม่ออกมา เพราะมันยังคุยไม่จบ ถูก ต้องให้มันจบก่อนต้องให้เวลาแล้วต้องให้เวลาเขานิดนึงนะครับแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องสะท้อนความเป็นจริง คือการ ข เจ งปะ ร ชชน จาตอนนี้มันไม่ง่ายหรอก ถูก เพราะว่าเขาต้องเพิ่ม เห็น พ ด้วยครับ ลังงานผลิตด้วยนะไอ้คนที่เราไปเจรจา เห็นด้วยครับอันนี้ประเด็นนี้เห็นด้วยนะครับเอาสั้นๆนิดเดียวก่อนที่ผมจะไปที่เมืองใต้ดิน เมืองลับใต้ดินคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนผมที่อยู่ย่างกุ้งเมียนมารัฐบาลเขาทำไงรู้ไหมครับ ใช้เวลาแค่ให้เวลาประชาชน2 วันนะฮะไม่เกินเขาบอก2 วันนะพอเกิดเหตุการณ์นี้เขารู้แล้วว่าพลังงานเขาขาดแคลนซึ่งย่างกุ้งพม่านะเมียนมานะก็จะมีแนวโน้มเรื่องของพลังงานเดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวไม่ดับอยู่แล้วใช่ไหมฮะปรากฏเหตุการณ์ครั้งนี้เขาบอกกับผมว่ารัฐบาลให้เวลาประชาชน2 วันก็คือว่ามาตรการอันนึงนะรถดูทะเบียนครับที่ลงท้ายด้วยเลขขี้ขับเฉพาะวันเลขขี้เลขคู่ออกเฉพาะวันคู่ครับเพื่อนผมเขาบอกตายแล้วเขามีพนักงานหลาย10 คนเป็นร้อยเนี่ยคือมันต้องสลับรถอ่ะแล้วมันก็โอ้โหมันบริหารจัดการกันมั่วไปหมดให้เวลา2 วันในการทำปึ้งแล้วก็ออกมาตรการนี้เลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ครับ ที่เพื่อนผมโดนอยู่ ครับ นี่คือเมียนมานะครับ ถามว่าตัดภาพมาที่ประเทศไทยเราขนาดนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้คือขอความร่วมมือให้ work from home ครับ ซึ่ง work from home จริงหรือเปล่าจากหน่วยงานภาครัฐภาคไหนหน่วยไหนบ้าง เราก็ต้องติดตามกันต่อไป เอาละประเด็นนี้ผมขอไปต่อที่เมืองลับใต้ดินอิหร่าน ผมขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็นประเด็นที่เมื่อวานนี้เปิดขึ้นมาเมื่อวานนี้ในรายการถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับและทีมงานของเราไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเมืองลับใต้ดิน เรื่องนี้น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเล่าให้เห็นภาพแบบนี้ ภายใต้เทือกเขาหินแกรนิตอันแข็งแกร่ง ตามแนวชายฝั่งอ่าวเปอร์เซียที่ดูเงียบสงบนะครับคุณผู้ชม ใครจะเชื่อครับว่าลึกลงไปนับ100 เมตร คือที่ตั้งของเครือข่าย เมืองลับใต้ดินครับ อิหร่านไม่เคยอนุญาตให้ใครได้เข้าไปได้มองเห็นนะครับ อิหร่านเรียกมันว่า underground missile cities หรือเมืองขีปนาวุธใต้ดินครับ มันไม่ใช่แค่บังเกอร์หลบภัยนะครับแต่มันคือฐานทัพเต็มรูปแบบที่ขุดเจาะทะลุภูเขาเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ภายในนั้นก็คือคลังแสงขนาดมหึมาที่เก็บเขี้ยวกรงเล็บชั้นยอดทั้งขีปนาวุธนำวิถีพิสัยไกล
และยังมีฝูงโดรนพลีชีพนับหมื่นลำนะครับคุณผู้ชม อันนี้เขารอคอยสัญญาณคำสั่งอย่างเดียวเท่านั้นก็พร้อมปฏิบัติการได้เลย และที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าก็คือจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อกับผืนน้ำในช่องแคบฮอร์มุสนี่แหละครับ ที่นั่นเองนะครับมีอุโมงค์ลับที่ซ่อนอยู่กองเรือยุงครับอยู่ในนั้น หรือว่าเรือเร็วโจมตีขนาดเล็กจำนวนมหาศาลซ่อนไว้ใต้ภูเขา เรือพวกนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อการรบแบบกองโจรทางทะเลครับ พวกมันสามารถพุ่งออกจากถ้ำใต้ดิน เข้าไปประชิดกองเรือยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ หรือว่ากองเรือยักษ์ใหญ่ของชาติไหนก็แล้วแต่ สามารถที่จะไปประชิดใกล้ได้ในพริบตาเลยนะครับ นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ถึงต้องส่งระเบิดยักษ์ GBU 57 เป็นระเบิดเจาะทำลายบังเกอร์ขนาดใหญ่พิเศษของสหรัฐที่ทรงพลังที่สุดมาปฏิบัติการภารกิจในครั้งนี้ เพราะสงครามครั้งนี้ไม่ใช่การรบกันบนฟ้านะครับหรือบนดินที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า แต่มันคือการห้ำหั่นกันระหว่างหมัดเหล็กที่พยายามจะเจาะทะลุชั้นดิน กับเขี้ยวกรงเล็บที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของขุนเขาครับ นี่ฮะคือสิ่งที่มันน่ากลัว เมืองรับใต้ดินท่านพลเอกรังสีตรงนี้จะเป็นจุดยากของสหรัฐอย่างยิ่งเลยใช่ไหมครับ วิเคราะห์หน่อยครับ คือแบบนี้อิหร่านเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคู่ขัดแย้งกับสหรัฐมาตั้งแต่พระเจ้าซาร์ ครับ ถูกล้มไปและปกครองโดยอายาตอลลาห์โคไมนี ครับ เพราะฉะนั้นอิหร่านเองถูกบอยคอตถูกอะไรเขาก็รู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเขาต้องเจอ เพราะฉะนั้นไอการที่เขาสะสมอาวุธเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะอิหร่านก็เป็นประเทศที่ขายน้ำมัน แล้วคนที่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านก็คือจีนนะแล้วซื้อจำนวนมาก เพราะนั้นทำให้เขาอยู่ได้ทำให้เขาสามารถบริหารคนประมาณ 90 ล้านคนได้ เพราะนั้นผมไม่แปลกหรอกว่าทำไมเขาถึงมีคลังอาวุธใต้ดินอยู่ใต้นี่เพราะหนึ่งเนี่ยคุณอย่าลืมว่าพื้นที่ของอิหร่านส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย ถ้าคุณไปสร้างไอ้โกดังบนพื้นเนี่ยคุณเสร็จอยู่แล้ว เพราะเขาก็รู้ว่าขีดความสามารถของสหรัฐในการทำลายเนี่ยมันคือเหนือเขาเยอะ แล้วการที่เขาสะสมทั้งโดรนสะสมทั้งจรวดเนี่ยเพราะว่าเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ แล้ววันนี้ 12 วันที่ผ่านมาเราเห็นอยู่แล้ว เขาใช้ ว่าเขาใช้แล้วใช้ได้ผลแล้วลบได้แบบว่า ก็คือเอาง่ายๆวันนี้เราประเมินยากว่าใครเสียเปรียบหรือใครได้เปรียบ เพราะว่ามันเจ๊งกันทั้งคู่อะตอนเนี้ยมันพังกันทั้งคู่แล้วไม่สามารถควบคุมยุทธบริเวณได้ทั้งคู่ แล้วผมเชื่อว่าอิหร่านเนี่ยเขาเล่นลูกเนี้ยคือทั้งโดรนทั้งจรวดเนี่ยเขาไม่ต้องการยึดพื้นที่ แต่เขาต้องการทำลายอีกฝ่ายหนึ่งเพราะนั้นไอ้ที่ว่าเรือเล็กที่จะออกมาจากการไอ้กองเรือของคู่ขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งไอ้โดรนที่เขากล้าโชว์แบบนี้เนี่ยแล้วเขายิงออกมาจากพื้นทะเลทรายเนี่ยอันเนี้ยคืออาวุธยุทธศาสตร์ที่ผมเชื่อว่าถ้าเขาใช้จริงนะเพราะเขาประกาศแล้วว่าไม่เกิน3 วันเขาพูดแต่เมื่อวานนี้ว่าไม่เกิน3 วันเขาจะเอาออกมาใช้ อันเนี้ยจะเป็นอาวุธที่ตัดสินการแพ้ชนะรอบนี้ ตัดสินแพ้ชนะเลยเหรอ เอาแน่นอนถ้าคุณเจอไฮเปอร์โซนิกคุณเจอโดรนแบบนี้เนี่ยคุณอย่าลืมนะว่าสหรัฐทุกวันนี้เนี่ยแสนยานุภาพทางเรือเนี่ยไม่เคยถูกท้าทายมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2เอาถ้าเกิดเรือสหรัฐจมในทะเลในตะวันออกกลางเนี่ยคุณว่าอะไรเกิดขึ้น แสนยานุภาพสหรัฐจมไปที่ใต้น้ำด้วย ก็อันนี้ก็ต้องเป็นการประเมินของทั้งสองฝ่ายว่าเอาอย่างไงผมเชื่อว่าตอนนี้ก็ต้องเช็คว่าไอ้เมืองใต้ดินมันมีจริงหรือเปล่า มันมีเพราะโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นคนพูดเองว่าเขาจะใช้ไอ้ระเบิดไอ้ขีปนาวุธที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยระเบิดเจาะทำลายบังเกอร์ขนาดร้ายแรง ก็ ที่สุ เอา ดที่เขา ง่าย มี ๆก็วัดกันแล้ววันนี้ไม่มีใครกลัวใคร เพราะอิหร่านลุยมา 12 วันก็แสดงอิหร่านก็ไม่กลัว เพราะคนอิหร่านก็ตายไป 1,300 คน ใช่ สิ่งปลูกสร้างพันไป9,000 แห่ง วันนี้ก็ไม่มีใครกลัวใครไม่มีอะไรต้องเสีย แล้วพี่ผมบอกว่าผู้นำรุ่น3คนเนี่ยเขาประกาศแล้วว่าเขาสู้ตาย แล้วเขาบอกแล้วว่าการยุติสงครามไม่ได้ขึ้นอยู่กับสหรัฐฝ่ายเดียว ต้องถามอิหร่านด้วยว่าจะหยุดหรือไม่หยุดนี่คือทั้งหมดที่เราประเมิน เพราะฉะนั้นทั้งหมดเราก็ต้องดูว่าหนึ่งเขามีอาวุธนี้จริงหรือเปล่าสองอาวุธนี้เขาจะมาใช้เมื่อไหร่3เนี่ยถ้าเกิดว่าการเจรจาไม่สำเร็จมันจะจบยังไง อย่างนี้นะฮะก่อนที่ผมจะไปที่คุณโรมเพิ่มเติม ถ้าดูอย่างนี้ความหมายคือมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพัง
ก็ผมบอก ถึ ไง งจะจบ มันมี ถูก แค่ ไหมฮะ มันมีฉากทัดที่ผมบอกว่าฉากทัดที่หนึ่งเนี่ยคือถ้าโอเคคุยกันจบ มันก็แยกย้ายกันไปเหมือนที่เคยลบกันมาตอน 12 วัน โอเค แต่ถ้าไม่จบเนี่ยก็ทุกอย่างใครมีอะไรก็ขนขึ้นมาล่อกันอ่ะก็อย่างสหรัฐบอกเดี๋ยวจะเอาระเบิดที่เจาะภูเขาไปทำลาย ไอ้ทางอิหร่านก็บอกเดี๋ยวกูจะใช้อาวุธนำรุ่นใหม่ งั้นคำถามก่อนที่จะไปคุณรวมสั้นๆ ท่านบดีรังสีท่านคิดว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะสั่งให้ทหารลงภาคพื้นดินเข้าไปที่อิหร่านไหม ผมว่ารอบนี้ไม่กล้า เหตุผลเพราะว่าอะไร วันนี้อิหร่านมันโชว์แล้วว่าเขามีโดรนที่มันแตกอากาศอ่ะไอ้ที่มันจากลูกมันเป็น 80 ลูกอ่ะคุณรู้ว่าถ้าเจอนั้นลูกนึงแล้วมันแตกอากาศแบบนั้นที่เราเห็นในภาพ เรียบเลยในอย่างนั้นนะตาย หมด รียบ เป็นกองพันเสี่ยงมากแล้วเป็นผมเป็นโดนัลด์ทรัมป์ผมไม่เอาทหารภาคพื้นดินไปเสี่ยง เพราะว่าสงครามครั้งนี้ผมมองว่าเป็นการทำลายล้างกันมากกว่า คือทำให้สิ้นสภาพของภัยคุกคาม โอเค คุณโรม เราก็ทราบกันดีแล้วผมก็พูดมาตลอดนะครับ ว่าจริงๆเราเป็นทั้งพันธมิตรกับอิหร่าน เป็นทั้งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิสราเอลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยในสถานการณ์แบบนี้ อันนี้โอเคคุณเป็นฝ่ายค้านถูกต้องไหมฮะแน่นอนละประเทศชาติเราต้องมาก่อนนะมาก่อนการเมืองนะครับ ถูกต้องครับ คราวนี้ว่าประเทศไทยควรวางตัวไงในมุมของคุณ จริงๆ ผมคิดว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าสถานการณ์ในอิหร่านเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวล และต่อให้ประเทศไทยแม้ตามกฎหมายนะครับเราเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการฝึกคอบบาโกต่างๆเนี่ยแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่ามันก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติ ครับ และผมก็มองว่าหนึ่งในการรักษาผลประโยชน์ของชาติเนี่ยแน่นอนเราก็คงต้องสร้างทางเลือกให้มากที่สุด ในการที่จะทำให้วิกฤตของพี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะที่จะเจอกับวิกฤตพลังงานเนี่ย ครับ ให้สามารถที่จะผ่านช่วงนี้ไป ครับ แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่น่ากังวลนะครับไม่แพ้กันก็คือว่าวันนี้มันก็มีชัตเตอร์ไฟล์นะครับที่คนอิสราเอลเนี่ยมาที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะมากๆ บางวันก็อาจจะถึง 6,000 คน การที่มีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะต้องกังวลก็คือเฮ้ยถ้ามันมีการโจมตี หรือมันมีการก่อการอะไรบางอย่างในประเทศไทย ที่พุ่งเป้าไป ที่อาจจะพุ่งเป้าไปที่คนอิสราเอลนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลดังนั้นหน่วยความมั่นคงเนี่ยจึงจำเป็นต้องทำงานอย่างหนัก เราอย่าไปคิดว่าเอาละอาจจะมีการพูดกันในอินเทอร์เน็ตว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความปลอดภัย แต่เราอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นตลอดไป เพราะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการขยายวงของความขัดแย้งนะครับเราก็คงต้องเตรียมการเหมือนกันเพราะมันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบ ซึ่งไม่ใช่แค่ผลกระทบในเรื่องของค่าครองชีพหรือราคาพลังงานดังนั้นหน่วยความมั่นคงตำรวจก็ดีสันติบาลก็ดีหน่วยข่าวกรองแห่งชาติก็ดีสมชก็ดี จริงๆเราต้องเตรียมในเรื่องของการมีมาตรการในทุกรูปแบบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องเตรียมการเหล่านี้ อย่างข้อกังวลหนึ่งที่ผมกังวลมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าระบบตม.ของเรามีปัญหาอยู่ ครับ นั่นก็คือลายเส้นการเก็บไบโอเมตริกที่มันยังเต็ม มีปัญหา อยู่ อยู่ เนี่ย นะครับ มันยังหมดอายุเนี่ยมันเก็บไม่ได้เนี่ยอันนี้แหละมันจะยิ่งกลายเป็นหนึ่งในจุดอ่อน ที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะรองรับกับสิ่งที่มันเป็นความท้าทายที่ตั้งอยู่ตรงหน้าของเราในวันนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยแน่นอนว่าสถานการณ์ในอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเราก็คงจะไม่สามารถไปเลือกว่าเฮ้ยเราโปรข้างนั้นโปรข้างนี้เนาะสิ่งที่เราอาจจะทำได้ก็คือสุดท้ายมันก็คงต้องสนับสนุนทุกฝ่ายให้เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการพูดคุยเจรจากันหาทางออกอย่างสันตินะครับเพียงแต่ว่าการที่จะหาทางออกอย่างสันติเนี่ยนะครับมันก็คงต้องเตรียมพร้อมสู่มาตรการที่มันอาจจะมีความไม่แน่นอนนะครับและผมเชื่อว่าคุณทินบางคนอาจจะคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีมานานแล้วนะฮะจริงๆเขาน่าจะเป็นได้สักปีเดียวเองนะ เทอมที่สอง อ่า ใช่ไหมเทอมที่สอง หมายถึงถ้านับในเทอมที่2เนี่ยเป็นได้สักปีเดียวนะ ปีเดียว แต่มันมีเรื่องราวเต็มไปหมดที่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะมีความไม่แน่นอนอีกหลายๆอย่างเนี่ยที่รอเราอยู่ ถ้าย้อนกลับไปที่คุณทินตั้งประเด็นในเรื่องของเมืองลับใต้ดินเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าอิหร่านเนี่ยนะครับเตรียมความพร้อมเรื่องนี้มานาน ครับ ลองดูกรณีอย่างอิสราเอลกับกาซา ครับ นะครับอันนั้นก็มีเมืองอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นเมืองใต้ดินขนาดนี้นะฮะแต่เป็นอุโมงค์ใต้ดินมีความพยายามอย่างหนักใช่ไหมฮะใช้เวลาเป็นปีๆนะครับของทางฝั่งอิสราเอลเพื่อจะจัดการกับทางฮามาสเนี่ยแต่นี่มันอิหร่านนี่มันคือรัฐ
ทั้งรัฐมีทรัพยากรที่มากกว่านะครับมีความสามารถที่มากกว่าเขาเตรียมความพร้อมแบบนี้มาเป็น 30 ปีอะดังนั้นเนี่ยความท้าทายของสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมว่ามันไม่ง่ายอยู่แล้ว ครับ แต่จะถึงขนาดส่งกำลังไหมผมคิดว่าถ้าดูบริบทการเมืองอเมริกันในวันนี้เนี่ยผมคิดว่ายากมาก ครับ ที่คุณจะส่งทหารอเมริกันไปลุยในอิหร่านเนี่ยผมว่าเป็นไปได้มากที่สุดก็คือที่เป็นข่าวอย่างเช่นกรณีเคิร์ดนะครับที่อาจจะได้รับการสนับสนุนในการที่จะเข้ามามีบทบาทเพราะทางเคิร์ดเขาก็อยากได้นะฮะอย่างน้อยที่สุดขั้นต่ำคือการปกครองตัวเองเหมือนกับที่เขาได้ในอิรัก ครับ นะครับแล้วเขาก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นรัฐเอกราช ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้โอกาสนี้ มันก็ไม่มีโอกาสอื่นอีกแล้ว ดังนั้นนี่ผมคิดว่าเคิร์ดก็อาจจะเป็นตัวแปรหนึ่งนะครับที่จะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยมันอาจจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับเพิ่มเติมนิดนึงฮะทางด้านของท่านทูตเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนะครับท่านอโนลาฟิชเชอร์คัมนะฮะท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์นะถึงกรณีสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลสหรัฐอเมริกากับอิหร่านนะครับคุณผู้ชมครับโดยท่านให้ข้อมูลนะหลายจุดนะฮะแต่มีจุดประเด็นที่ชาวอิสราเอลเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับตอนนี้เขาบอกว่าคนที่เป็นสัญชาติอิสราเอลเข้ามาอยู่ในประเทศไทยในปี 2525 มีชาวอิสราเอลนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยือนประเทศไทยจำนวน 425,000 คนนะครับจากพลเมืองอิสราเอลประมาณ 10 ล้านคนก็คิดประมาณเกือบ 5% ของสังคมอิสราเอลที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยซึ่งท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับคุณผู้ชมครับและท่านบอกว่าเราดีใจมากที่นับจนถึงขนาดนี้ก็ไม่มีใครอยากจะออกจากอิสราเอลท่านพูดถึงแรงงานไทยนะครับดิฉันคิดว่าพวกเขาเข้าใจดีว่าอิสราเอลกำลังทำทุกอย่างสุดความสามารถเพื่อปกป้องพวกเขาไม่ใช่แค่เพียงปกป้องพลเรือนชาวอิสราเอลเท่านั้นอันนี้ท่านพูดถึงเรื่องของแรงงานไทยหลายคนที่อยู่ในอิสราเอลนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เพิ่มเติมนะความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมคราวนี้ท่านพลเอกรังสีผมมาที่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับเป็นประเด็นที่เราก็ต้องติดตามเหมือนกันเนื่องจากว่าเกาหลีเหนือออกมาพูดเลยนะครับประนามสหรัฐกับอิสราเอลนะครับว่าโจมตีอิหร่านแบบผิดกฎหมายและย้ำด้วยนะครับทางเกาหลีเหนือบอกว่าสิทธิในการเลือกผู้นำสูงสุดเป็นของชาวอิหร่านครับกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีเหนือนะครับได้ออกแถลงการวิพากษ์วิจารณ์การโจมตีของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลต่ออิหร่านนะครับใจความสำคัญของแถลงการนี้คุณผู้ชมครับเป็นข้อนะผมสรุปอย่างนี้นะครับ3ข้อด้วยกันข้อที่1ครับเกาหลีเหนือประนามการโจมตีของสหรัฐและอิสราเอลต่ออิหร่านว่าเป็นการรุกรานที่ผิดกฎหมายและละเมิดอธิปไตยอย่างรุนแรงข้อที่2ครับเกาหลีเหนือใช้ถ้อยคำรุนแรงนะครับเรียกพฤติกรรมของสหรัฐว่าเป็นสันดานอันธพาลภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า gangster like nature ที่ใช้กำลังทหารเพื่อบรรลุความทะยานอยากในการเป็นเจ้าโลกข้อที่3ครับท่านรังสีครับคุณโรมครับเกาหลีเหนือย้ำว่าการเลือกผู้นำสูงสุดเป็นสิทธิอันชอบธรรมของชาวอิหร่านที่ต่างชาติไม่มีสิทธิ์ที่จะแทรกแซงอันนี้3ข้อหลักๆของเกาหลีเหนือโดยแน่นอนท่านผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือท่านคิมจองอึนนะฮะที่ใส่ชุดดำนะฮะแล้วตอนนี้นั่งอยู่บนเก้าอี้นะฮะในภาพนี้นะครับเป็นภาพแฟ้มข่าวนะครับผู้ชมซึ่งข่าวนี้สะท้อนให้เห็นใช่ไหมครับว่ากลุ่มประเทศที่ต่อต้านสหรัฐไม่ว่าจะเป็นอิหร่านเกาหลีเหนือรัสเซียแม้แต่จีนก็อาจจะเริ่มขยับกันแล้วใช่หรือไม่ท่านพลเอกรังสีมองไงครับก็เกาหลีเหนือทุกคนก็ทราบแล้วก็เป็นพันธมิตรกับทางฝั่งจีนรัสเซียอิหร่านถูกครับก็คืออยู่ในแกนนำทั้ง4คนเพราะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คิมจองอึนเขาจะมาประนามการกระทำของสหรัฐแต่ว่าวันนี้เองเกาหลีเหนือเนี่ยเขาแสดงตนชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาได้ส่งอาวุธเข้าไปช่วยอิหร่านนี่เป็นคำแถลงของคิมจองอึนเมื่อประมาณ2 วันได้ว่าส่งทั้งโดรนส่งทั้งจรวดแล้วไม่นำซ้ำในสงครามรัสเซียยูเครนเกาหลีเหนือส่งกำลังเข้าไปด้วยถูกไหมครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าสงครามยืดเยื้อสุดท้ายเกาหลีเหนือจะส่งทหารของเกาหลีเหนือเข้าไปช่วยแบบที่ตอนนี้ที่จีนกับรัสเซียส่งเข้าไปแล้วแต่ส่งเข้าไปในระดับเจ้าที่ปฏิบัติการกับฝ่ายเสนาธิการแต่เกาหลีเหนืออาจจะส่งกำลังเข้าไปสนับสนุนพวกกองกำลัง IRGC เป็นไปได้ในไม่ช้านี้ยืดเยื้อสิอย่างเงี้ยก็บานปลายสิตอนนี้มันอยู่ที่แบบนี้ฮะตอนนี้มันอยู่ที่แบบนี้ไงว่าถ้าเกิดว่าที่โดนัลด์ทรัมป์โทรหารัสเซียปูตินท่านวลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็สิ้นเดือนนี้โดนัลด์ทรัมป์มีกำหนดการที่จะบินไปเยือนจีนไปพบสีจิ้นผิงถ้าเกิดเขาคุยกันรู้เรื่องจีนกับรัสเซียเป็นคนช่วยเจรจากับอิหร่านภายใต้วินวินทั้งคู่เนี่ยผมก็เชื่อว่าโอกาสที่มันจะยุติมันมีแน่นอนเราทวินหา
สันติภาพบนโลกใบนี้ เราก็อยากจะให้เรื่องมันจบนะครับ แต่ผมขอมองอีกด้านหนึ่งได้ไหมครับคุณผู้ชม เพื่อให้มันเกิดการถกกันแบบแฟร์ๆแบบด้วยข้อมูลนะครับ ผิดถูกไม่แน่ใจแต่ลองวิเคราะห์กันนิดนึงท่านรังสีบอกว่าถ้าสมมุติเกิดปูตินสีจิ้นผิงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คุยกันและหาทางลงไปคุยกับอิหร่านหาทางลงได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าสหรัฐโทษนะครับไปสังหารผู้นำสูงสุดนะฮะซึ่งเป็นผู้นำทั้งจิตวิญญาณผู้นำสูงสุดทางศาสนาของเขาเนี่ยแบบเด็ดขาดแล้วก็อีก40 คนไปพร้อมกันนี่โอ้โหโทษนะฮะด้วยความเคารพมันเหมือนไปโทษนะฮะไปสังหารผู้นำทางศาสนาที่เคารพรักอ่ะ ของเราบอกนี้ว่า อิหร่านหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมมองอย่างนี้นะ ของเราบอกนี้ว่า มันจะจบได้ง่ายขนาดนั้นเหรอ ที่สหรัฐจะถอนตัวนะหมายถึงสหรัฐถอนกองเรือตุ้มเนี่ยทิ้งอิสราเอลเลยนะ อ๋อ ไอตอนที่จะเกิดว่าเขาคำนวณว่าถ้าเกิดนั้นจะเกิดการก่อร้ายทั่วโลกเลยผมเชื่อว่ามันยังไม่เกิดตอนนี้หรอกเพราะยังไงผมเชื่อว่าถ้าสหรัฐยอมถอยแล้วทิ้งอิสราเอลเลยเนี่ยอิสราเอลเจอกับอิหร่านตัวเนี่ยคราวนี้บรรลัย คือปล่อย แต่ว่า คือปล่อยเลย แต่ว่าสงครามมันจะจบเร็วไงเพราะนั้นเงื่อนไขที่ฉากทัศน์ที่1มันจะเกิดไม่ได้คือทรัมป์จะไม่ยอมทิ้งอิสราเอลคืออาจจะมีการเจรจาพ่วงว่าถ้าทรัมป์ถอยอิหร่านต้องหยุดไงถ้าอิหร่านต้องหยุดกับอิสราเอลด้วย แต่ถ้าอิหร่านไม่รับสมมติอิหร่านไม่รับนะครับมันก็จะเข้าฉากทัศน์ที่2ที่ผมว่า คือสงครามนี้มันก็จะยืดเยื้อแบบรัสเซียยูเครน น่าคิดคุณรวมเข้าใจประเด็นของผมไหมเขาไปสังหารผู้นำไม่ใช่ประธานาธิบดีนะแต่กำลังจะแบบผู้นำจิตวิญญาณสูงสุดของประเทศเขาอะโอเคอาจจะมีบางท่านมองว่าเฮ้ยโดนกดขี่แต่ก็ยังมีคนที่ศรัทธาในตัวท่านอายาตอละห์ใช่ไหมคาเมเนอีอันนี้เราก็ต้องเคารพถูกต้องไหมครับก็คือว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณอิหร่านนะใช้คำนี้ดีกว่าแล้วไปสังหารเขาแล้วมันจะจบได้ง่ายขนาดนั้นในมุมของคุณรังสิมันรวมสั้นๆคุณคิดว่ามันคือผมคิดว่าผมเนี่ยยังมองว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะยืดเยื้อเนี่ยถ้ามีการส่งกำลังทหารเนาะภาคพื้นดินเข้าไปอันเนี้ยแนวโน้มน่าจะยืดเยื้อแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังสโคปอยู่ประมาณนี้ผมคิดว่ามันยังพอมีทางลงให้กับทุกฝ่ายได้แต่มันก็คงต้องมีการเจรจาทางลับซึ่งมันคงมีอยู่แล้วนะครับการเจรจาทางลับการเจรจาที่เราอาจจะไม่ได้เห็นอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยมันคงต้องมีเพียงแต่ว่าจะจบกันอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ประเมินยากคุณทิมบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นหมอดูเนาะแน่นอนไม่มีใครแต่ผมคิดว่า1ทรัมป์ก็คือความไม่แน่นอน2คือผู้นำคนใหม่เนี่ยเราก็อาจจะยังรู้จักเขาน้อยมากในเรื่องของการประเมินความคิด3ก็คือโครงสร้างทางการเมืองของเขาซึ่งคนต่างๆถูกเรียกว่าเสียชีวิตไปหมดแล้วเนี่ยจนทรัมป์ยังพูดมาเองว่าไอ้คนที่เขารู้จักเนี่ยตายไปแล้วนะครับมันก็ทำให้ข้อมูลตรงนี้มันอาจจะพูดได้ยากว่าการจะเจรจาการจะประเมินว่าสุดท้ายอิหร่านจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ยนะครับเขาจะเอาความแค้นนะครับเป็นตัวตั้งซึ่งคงมีแหละนะครับมันต้องแค้นแต่ว่าในขณะเดียวกันหรือเขาจะเลือกว่าโอเคให้สถานการณ์มันหยุดก่อนให้เพื่อเขาที่มาฟื้นฟูขีดความสามารถกันใหม่อันนี้มันเป็นไปได้หมดดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่อยากให้สงครามครั้งนี้ขยายวงมันต้องจบที่การเจรจา ซึ่งโดยทั่วไปนะครับคุณทินท่านรังสีก็คงทราบแทบจะเรียกว่าทุกสงครามมันก็ล้วนจะจบที่การเจรจาทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าจะจบกันที่ใครได้เปรียบสูงสุดต่างหากและจะเป็นยังไงเราก็ต้องติดตามต่อไปแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับมีกระแสข่าวท่านบนรังสีบอกว่าหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอันนี้ผมอิหร่านนี่คือวางไว้แล้วนะเราพอแล้วแต่กลับมาที่ประเทศของเราและเพื่อนบ้านฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาวางแผนจะขอเจรจาคืนดินแดนจากไทยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะวิเคราะห์กันต่อนะครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆตรงนี้นะครับเพจลงทุนแมนนะฮะซึ่งเป็นสื่อที่ให้ความรู้ด้านธุรกิจเศรษฐกิจและก็การลงทุนรายงานว่าหุ้นธุรกิจเดินเรือ PSL ดิ่งลดไป 8% ฮะหลังเรือมยุรีนารีถูกโจมตีที่ช่องแคบฮอร์มุสนะครับคุณผู้ชมซึ่งภาพที่มันออกมานะเดี๋ยวมันมีนี่คือภาพดิ่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับเรือไทยที่ถูกโจมตีในพื้นที่ดังกล่าวนอกจากจะสร้างความเสียหายให้แก่เรือแล้วนะครับยังสร้างความกังวลในเรื่องของค่าประกันภัยเรือที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นสำหรับกองเรือที่เหลือของ PSL และยิ่งตอกย้ำถึงความตึงเครียดที่ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับคุณผู้ชมข่าวนี้ส่งผลให้ราคาหุ้น PSL เนี่ยร่วงลงกว่า 8% เลยนะฮะ
หรือคิดเป็นมูลค่าของบริษัทเนี่ยหายไปนะครับประมาณนะ936 ล้านบาทเลยนะครับโดยในตอนนี้ตลาดหุ้นและนักลงทุนกำลังรอความชัดเจนว่าความเสียหายของตัวเรือหนักระดับไหนซึ่งถ้าเรือเสียหายถึงขั้นต้องจมหรือว่าซ่อมไม่ได้เลยเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของเงินชดเชยจากประกันภัยเข้ามาเกี่ยวข้องและแน่นอนว่าจะทำให้ PSL เสียโอกาสในการหารายได้ทันทีเลยนะครับโดยสื่อลงทุนแมนยังวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจนะครับก็คือที่ตลาด React ข่าวนี้จนมูลค่าบริษัทหายไป900 กว่าล้านบาทเนี่ยจากการที่เรือเพียงลำเดียวถูกโจมตีนั้นเป็นมูลค่าที่สมเหตุสมผลต่อความเสียหายที่กำลังเกิดขึ้นนะความเสียหายที่กำลังเกิดขึ้นจริงกับกิจการของ PSL หรือไม่นี่คือการตั้งข้อสงสัยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะขออนุญาตมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมฮะอะไรเนี่ยข้อมูลเพิ่มเติมกรณีเรือนี้ใช่ไหมกรณีเรือนี้จากท่านรองนายกพิพัฒน์ราชกิจประการใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาพูดเพิ่มเติมคุณผู้ชมรอนิดนึงนะฮะและเรื่องของคุณมาเนตด้วยเจรจาไทยจริงหรือไม่อย่างไรท่านรังสีมีข้อมูลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ขออนุญาตท่านรังสีครับขออนุญาตมอบนี่นะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณครับนี่นะครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าคุณเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณไมบาซินนะครับที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะฮะท่านรังสีครับนี่ผมมอบให้เลยนะครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศนะครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ครับยาธาตุอันนี้คือยาแก้ร้อนในเป็นยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอ้วยอันโอสถของดีนะฮะนอกเหนือจากยาดมตรามังกรทองก็มีนี่แหละครับยาแก้ร้อนในเขากุยเป็นยาน้ำนะครับท่านรังสีนี่ของดีแล้วครับมอบให้แล้วนี่คือยาท่าตุน้ำขาวครับยาท่าตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับมาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับเป็นยาท่าตุน้ำขาวที่สามารถที่จะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะฮะรวมถึงฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ได้นะครับเพียง49 บาทครับมาตรฐานสากลฮะเข้าถึงง่ายจริงๆครับจาก HK Pharmaceutical ยาท่าตุน้ำขาว49 บาทตราห่านคู่นะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ผงปรุงรสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆที่สนับสนุนเรานะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษครับ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Marketรวมถึงฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและรสหนึ่งก็มีของมามอบให้ไม่ถึง 3,000 บาทฮะคุณโรมไม่ต้องกังวลท่านรังสี ขอบคุณครับ นะฮะขอบคุณมากๆนะครับรสหนึ่งนะครับต่อกันที่กาแฟครับผมเชื่อทั้งสองท่านดื่มกาแฟนี่ฮะคุณผู้ชมเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์ครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวนะครับในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟมอเฮลแขกรับเชิญของเราท่านละ2นะครับลองได้ครับ ขอบคุณครับ คุ้มค่าจริงๆเลยนะครับขอบคุณครับขอนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมนี่น้ำปลาแท้มีทุกบ้านแน่นอนผมเชื่อฮะทุกร้านค้าต้องมีครับน้ำปลาแท้ตาทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกเลยนะครับน้ำปลาแท้ตาทิพรสนะครับหาซื้อง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อได้นะครับทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวมีเป็นแพ็คยกลังก็มีนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันครับ BrainTech Tri Screen ครับอันนี้คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับ
นี่คือ BrainTech Tri-Screen ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยครับพกพาสะดวกด้วยกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri-Screen นะครับขอสั้นๆนิดเดียวฮะพิมพ์คำว่า CHOL นะครับในช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับพวกอีคอมเมิร์ซไม่ว่าเป็น Shopee Lazada TikTok รวมถึง Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ตามด้วยครีมทามือครับท่านจะพบกับครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับนี่คือครีมทามือที่มีน้ำมันหอมระเหยแท้ไม่มีน้ำหอมไม่มีสารสังเคราะห์ใดๆนะครับมาจากธรรมชาติล้วนๆครับมือพังซ่อมได้สารสกัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นดอกพีโอนี่คือหนึ่งในสารสกัดที่เป็นธรรมชาติและมันช่วยฟื้นฟูสภาพผิวมือนะครับผมขายในไอคอนสยาม Central World M Quartier King Power นะฮะแล้วก็ Terminal 21 ด้วยนะครับอันนี้ผมขายให้กับชาวต่างชาติเป็นหลักอยากให้คนไทยได้ลองใช้ของดีที่มาจากน้ำมันหอมระเหยแท้เพราะเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยนะครับเป็นหนึ่งใน50 กว่ารายการ50 กว่า SKU ที่ผมมีนะครับมือพังซ่อมได้นะฮะซ่อมแซมฟื้นฟูลองเปิดใจดูครับราคาเข้าถึงง่ายคุ้มค่าแน่นอนเพราะมันเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้ครับอยู่ในหลอดนี้ไม่เหนียวเหนอะหนาด้วยนะครับซึมไวลองดูครับพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือในช่องทางโซเชียลมีเดียและอีคอมเมิร์ซต่างๆขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละฮุนมาเนตมีข่าวออกมานะครับท่านรังสีว่าท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาคุณฮุนมาเนตขอคืนพื้นที่หลังสงกรานต์นะครับนี่คือกระแสข่าวที่บอกว่าหลังเทศกาลสงกรานต์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะท่านฮุนมาเนตเนี่ยวางแผนจะขอเจรจานะขอคืนดินแดนจากไทยซึ่งวันนี้นักข่าวก็ได้นำประเด็นนี้ไปสอบถามท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินนะครับท่านนายกตอบว่าอะไรในประเด็นนี้ฟังก่อนที่จะมาวิเคราะห์ครับท่านนายกคะเห็นโพสต์ของท่านฮิมานิตแล้วหรือยังคะที่บอกว่าจะเจรจาขอคืนพื้นที่ไทยหลังจากช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะท่านนายกคะโทษพี่โทษนะท่านไม่ตอบท่านรังสีมองในประเด็นนี้ไงก่อนเอาท่าทีของท่านนายกก่อนแล้วมันจะเป็นภาษากายที่บ่งบอกอะไรหลายอย่างหรือเปล่าหรือว่าท่านมีข้อมูลหรือเปล่าไม่ผมมองภาษากายนายกอนุทินก็คือท่านคงคิดว่าไอ้ฮุนมาเนตมันไร้สาระใช้คำนี้เลยก็เรายึดพื้นที่มันเนี่ยเราไม่ได้เอาไปปล้นพื้นที่มันเราเอาอธิปไตยเราคืนตามแผนที่1/50,000ครับทุกอย่างถูกต้องหมดครับเพราะนั้นมันไม่มีอะไรที่มันต้องมาเจรจากับเราเพราะเราไม่เคยที่จะไปลุกล้ำอธิปไตยมันแล้วแผนที่1/50,000มันเป็นแผนที่มาตรฐานของโลกในการผลักดันเขตแดนเราถึงบอกอยู่ตลอดว่าเรายึดแผนที่1/50,000นะครับมันก็จบแล้วผมว่ามันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทวงเทิงอะไรมันไร้สาระขอเจรจาก็ไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องเจรจารออย่างเดียวเลยถ้ามันยังใช้นิสัยเดิมของมันก็คือยิงจรวดเข้ามาแล้วเข้ามารอบนี้ต้องเอาให้ตายคือต้องไล่กระทืบมันไอ้2 พ่อลูกเนี้ยเพราะมันใช้ไม่ได้มันถึงจะหยุดได้ใช่คือเราถ้าเราไปอ่อนกับมันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้จะเจรจาพอมันไม่ได้มันไม่ได้เงื่อนไขมันต้องการก็คือมันละเมิดเราก็ประท้วงแล้วก็ปะทะมันต้องจบแล้วไอ้ลูกเนี้ยครับคุณผู้ชมครับทีมงานของเราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับพบว่าทางรัฐบาลกัมพูชาได้ปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อข่าวของไทยที่อ้างว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของเขาประกาศว่าการเจรจาเกี่ยวกับข้อเรียกร้องดินแดนของไทยจะเกิดขึ้นหลังเทศกาลปีเขมรฮะปีใหม่เขมรฮะปีใหม่เขมรไม่ใช่ปีใหม่ไทยแสดงว่าเขาก็มีแนวโน้มที่จะขอเจรจาใช่ไหมคุณรังสิมันต์โรมมีข้อมูลตรงนี้ไหมทางด้านของความมั่นคงก็คงมีตามข่าวแหละฮะส่วนว่าสถานการณ์มันจะพัฒนาไปยังไงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูท่าทีนะครับของทางคือการเจรจามันก็มาทั้งสองฝ่ายเนาะมันคงต้องรอดูท่าทีของรัฐบาลด้วยนะครับว่าเป็นยังไงซึ่งท่านนายกเขาก็ไม่ได้ตอบว่าจะมีท่าทียังไงแต่ว่าผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับมันก็คงจะเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่อาจจะเรียกว่าละเอียดอ่อนของกัมพูชาเหมือนกันคือเขาเนี่ยโดนหนักเนาะแล้วก็เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็มีเรื่องสแกมเมอร์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะสามารถรักษาระบอบการปกครองเนี่ยนะครับของเขาได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าคนกัมพูชารู้สึกว่าเขาแพ้ไทยแล้วเจอปัญหาเรื่องสแกมเมอร์หนักๆอีกเนี่ยผมว่ามันก็ท้าทายนะครับทางฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนมากๆนะครับว่าเขาจะมีความมั่นคงในการเมืองการปกครองของเขาอย่างไรนะฮะ
ก็ต้องรอดูต่อไป เพราะเขาบอกว่าประกาศว่าการเจรจาเกี่ยวกับข้อเรียกร้องดินแดนของไทยจะเกิดขึ้นหลังเทศกาลปีใหม่เขมรนั่นหมายความว่าเขาก็คิดว่าเขาจะขอเจรจาขอคืนพื้นที่ไงท่านรังสีถ้าให้ข่าวแบบนี้นะ งั้นผมเชื่อว่านายกทินก็ไม่เจรจาหรอก แล้วไม่ควรด้วย ไม่มีประโยชน์ โอเค ชัดเจนท่านรังสีชัดเจน โอเคครับคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเมื่อเวลาประมาณ 16:26 นาทีประมาณชั่วโมงที่แล้วนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมศูนย์บริหารและติดตามสถานการณ์สู้รบในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับถึงกรณีเรือสินค้าสัญชาติไทยที่ถูกโจมตีนะครับว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับรายงานแล้วสำหรับการช่วยเหลือลูกเรือทุกคนปลอดภัยซึ่งจากการรายงานก็ระบุว่าเรือสินค้าได้เทียบท่าที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะหรือ UAE แล้วนะครับและได้รับแจ้งจากเจ้าของท่าเรือให้ถอนสมอและเดินทางออกมาจากท่าเรือประมาณ20 กิโลเมตรจนเกิดการระเบิดขึ้นบริเวณท้องเครื่องขออภัยฮะอันนี้คือเขารายงานว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ผมเล่าไปให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าเป็นการโดนยิงหรือเป็นการโดนทุ่นระเบิดนะฮะยังไม่มีความชัดเจนโดยหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือคือกองทัพที่ลาดตระเวนอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับเมื่อถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางฮอร์มุสชั่วคราวคุณพิพัฒน์ก็บอกว่าตอนนี้เข้าไปไม่ได้อยู่แล้วแต่เรือที่เข้าไปอยู่ในส่วนนั้นคือเรือที่ไปเทียบท่าอยู่ที่ UAE อยู่แล้วไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องกับปัญหาช่องแคบฮอร์มุสแล้วโดยเท่าที่ดูคิดว่าน่าจะยังขนถ่ายสินค้าไม่เสร็จแต่เรือขึ้นมาสูงจากผิวน้ำแล้วซึ่งตอนนี้ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นเรือที่ยังไม่ได้บรรทุกสินค้าหรือว่าขนถ่ายเสร็จแล้วหรือไม่นะครับคุณผู้ชมแน่นอนแหละพอเรือมันมีน้ำหนักของมันก็จะต่ำลงมันก็จมลงตรงนี้นะครับแต่นี่เขาบอกสูงขึ้นแล้วนะครับอีกนิดเดียวสั้นๆสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือเผยความคืบหน้าลูกเรือ3คนที่ยังอยู่บนเรือนะครับล่าสุดนะฮะคุณธนากรเกษตรสุวรรณเป็นประธานสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยแจ้งว่าได้รับรายงานว่าเมื่อเวลาตี 3ของวันที่11 มีนาคมนี่แหละครับเรือมยุรีนารีก็คือโดนระเบิดถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมมีลูกเรือ23คนคนไทย20คนที่ออกมาแล้วแต่อีก3คนไม่ทราบสัญชาติสรุปแล้วนะครับคนไทยคือ20คนนะฮะส่วนอีก3คนที่ยังอยู่บนเรือไม่ทราบสัญชาตินะครับทั้งนี้ลูกเรือได้รับความยังไงโอเคอันนี้คือข้อมูลจากสภาผู้ส่งเสริมใช่ไหมผู้ส่งสินค้าขออภัยเดี๋ยวเรารอข้อมูลจากทางการแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆคือทหารเรือโอมานได้นำเรือเข้ามาช่วยซึ่งลูกเรือได้ลงเรือชูชีพ20คนอีก3คนยังอยู่ในเรือเนื่องจากเกรงว่าเรือจะจมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดในกรณีนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับเรือประเทศของไทยที่เรือของประเทศไทยที่ไปอยู่ที่ช่องแคบฮอร์มุสนะครับคุณผู้ชมเอาละคงต้องติดตามต่อไปนะฮะครับก็ติดตามสถานการณ์ฮะต้องเฝ้าระวังก็จากนี้มันก็ต้องชั่วโมงต่อชั่วโมงแล้วเพราะสถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดไปเรื่อยๆก็ต้องดูต่อไปนะครับว่ามันจะจบลงที่ตรงไหนแต่คุณผู้ชมคิดอย่างไรคุณผู้ชมเชื่ออย่างไรเราถามคุณผู้ชมนะครับแบบง่ายๆผมถามว่าคุณเชื่อว่าสงครามครั้งนี้จะยืดเยื้อหรือไม่ผลโหวตออกมาครับเชื่อว่าสงครามจะจบลงเร็วๆนี้อยู่ที่ 14%ไม่เชื่อความหมายคือยืดเยื้อแน่นอนอยู่ที่ 73%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 14% จากคนที่โหวตเข้ามาก็ประมาณสัก 12,000 โหวตด้วยกันนะครับครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับวันนี้ทีมงานเรามีขาดตกบกพร่องอะไรไหมล่าสุดในกรณีนี้ทางกองทัพเรือมีแถลงการอย่างเป็นทางการยังครับยังใช่ไหมครับโอเคอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามการแถลงอย่างเป็นทางการจากทางด้านของกองทัพนะกับสถานการณ์เรือไทยที่ถูกยิงที่ช่องแคบฮอร์มุสวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรากำลังจะจบรายการแล้วแถลงแล้วใช่ไหมคุณดูหน่อยที่แถลงยังไงกำลังจะจบรายการโทษนะท่านรังสีท่านรังสีมันเอานิดนึงขออภัยคุณผู้ชมฮะแม่กำลังจะจบรายการมาเลยแถลงแล้วมาดูหน่อยสิแถลงว่าอย่างไรโอเคครับคุณผู้ชมโฆษกกองทัพเรือแถลงอย่างนี้นะครับผมขออ่านเลยนะครับคุณผู้ชมครับกองทัพเรือติดตามสถานการณ์เรือสินค้าไทยที่ถูกโจมตีใกล้กับช่องแคบฮอร์มุสเร่งประสานช่วยเหลือลูกเรือไทย23คนพลเรือตรีปรารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือก็ให้ข้อมูลวันนี้นะครับบอกว่าศูนย์ควบคุมการจราจรทางทะเลและศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือได้รับรายงานเบื้องต้นว่าประมาณ 11 นาฬิกาเรือบรรทุกสินค้าประเภท
เทกองสัญชาติไทยชื่อมะยุรีนารีขนาดระวางขับน้ำประมาณ 30,000 ตันที่มีบริษัทPrecious Shipping จำกัดมหาชนเป็นเจ้าของถูกโจมตีขณะเดินเรือในทะเลบริเวณช่องแคบฮอร์มุสภายหลังได้ออกเดินทางจากท่าเรือในเมืองคาลิฟาประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อเวลาตี 3 ของวันนี้ภายหลังได้รับรายงานเหตุการณ์ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือได้เร่งประสานขอความช่วยเหลือผ่านกรอบความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเลระหว่างประเทศโดยให้นายทหารประสานงานกับกองทัพเรือที่ประจำอยู่ที่กองกำลังทะเลร่วมนะครับก็คือ Combined Maritime Forces ติดต่อกับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงมัสกัตประเทศโอมานเพื่อขอความช่วยเหลือโดยทันทีโดยปัจจุบันกองทัพเรือโอมานได้เข้าให้ความช่วยเหลือลูกเรือจำนวน 20 คนกำลังดำเนินการช่วยเหลือลูกเรืออีก 3 คนสำหรับลูกเรือชาวไทย 20 คนที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วได้ถูกนำขึ้นฝั่งที่เมืองคาซับประเทศโอมานแล้วนะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนสาเหตุการถูกโจมตียังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมกองทัพเรือโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องและเร่งรัดการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อให้การช่วยเหลือลูกเรือชาวไทยทั้ง 23 คนเป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุดพร้อมจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบต่อไปสำนักงานโฆษกกองทัพเรือ11 มีนาคม 2569 ขอบคุณมากๆครับท่านรังสีครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ